คลิปนี้เป็นการรวมเรื่องเล่าหลอนในเดือนพฤษภาคมมาให้ท่านผู้ฟังฟังกันแบบยาวๆถ้าพร้อมกันแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณดิวนะครับโดยคุณดิวได้เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งแถวภาคอีสานเมื่อปี 2556 ช่วงนั้นคุณดิวเป็นทหารเกณฑ์อยู่หลังจากที่ฝึกเสร็จแล้วคุณดิวกับเพื่อนอีกคนหนึ่งมีชื่อในทหารรับใช้ของนายทหารท่านหนึ่งวันที่ไปรายงานตัวได้มีคำสั่งลงมาว่าให้ไปดูแลความสะอาดบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ห่างจากค่ายซึ่งจะมีจ่าเป็นคนขับรถไปส่งถึงหน้าบ้านแต่เมื่อขับรถไปถึงปากซอยจ่าหักรถเข้าชิดข้างทางแล้วจอดจากนั้นก็หยิบกระดาษขึ้นมาเขียนอะไรสักอย่างลงไปคุณดิวกับเพื่อนเห็นอาการก็งงๆแต่ก็ไม่กล้าถามอะไรออกไปครู่ต่อมาจ่าก็ได้ยื่นกระดาษแผ่นนั้นให้แล้วก็บอกว่านี่แผนที่เมื่อคุณดิวรับมาดูก็ต้องอุทานออกมาโอ้โหจากแผนที่ในกระดาษบ้านหลังนั้นอยู่ห่างจากจุดที่คุณดิวอยู่ประมาณ2 กิโลลึกเข้าไปในซอยคุณดิวกับเพื่อนเดินเข้าไปในซอยกัน2 คนข้างทางจะเป็นป่าสลับกับสวนแทบจะไม่มีบ้านคนอยู่เลยจนมาถึงหน้าบ้านของนายทหารวินาทีที่คุณดิวเดินถึงตัวบ้านรู้สึกเหมือนใจโล่งไปอยู่ตะตุ่มเย็นสั่นวาบจนขนตั้งชันลักษณะบ้านเป็นบ้านไม้ยกสูงโบราณหลังใหญ่และสภาพเก่าพอสมควรบริเวณรอบๆบ้านเป็นสนามหญ้าโล่งๆมีต้นไม้ใหญ่เพียงไม่กี่ต้นถัดออกไปนอกบริเวณบ้านเป็นป่ารกๆเมื่อมองจากหน้าบ้านห้องน้ำจะอยู่ใต้ถุนบ้านฝั่งซ้ายมือจะเป็นโรงเก็บของอยู่ติดกับตัวบ้านคุณดิวกับเพื่อนเดินขึ้นบันไดที่อยู่หน้าบ้านไปชั้นบนเสียงบันไดไม้ลั่นดังแอดแอดแอดคงเป็นเพราะมันอายุมากโขแล้วจนมาหยุดตรงประตูหน้าบ้านมียันสีแดงแปะอยู่หน้าประตู1 ผืนเก่าจนอยากย่าระยงระยางไปมาดูแล้วให้ความรู้สึกเข้มขังดีที่ประตูมีโซ่เส้นใหญ่คล้องอยู่ที่วงกบคุณดิวไขกุญแจแล้วผลักประตูบานไม้เก่าๆดังแอดแกรกแกรกกลิ่นอับจางๆลอยฟุ้งไปทั่วอาจจะเป็นกลิ่นของเนื้อไม้ที่เก่ามากแล้วในตัวบ้านจะเป็นลานกว้างๆมีเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็นอยู่ครบถ้วนด้านซ้ายขวาและหน้าจะเป็นห้องที่ถูกคล้องโซ่ไว้คุณดิวกับเพื่อนช่วยกันทำความสะอาดจนเสร็จก็ออกไปหาอะไรทานกันข้างนอกกลับเข้ามาบ้านอีกทีก็ทุ่มกว่าเมื่อเดินมาถึงตัวบ้านในเวลากลางคืนเช่นนี้บรรยากาศมันช่างแตกต่างจากตอนกลางวันลิบลับบ้านไม้หลังใหญ่ดูมืดครึ้มหน้าขนลุกรอบๆบ้านดูเงียบเชียบและวังเวงคุณดิวนึกโกรธตัวเองที่กลับบ้านมาในค่ำมืดแบบนี้น่าจะเปิดไฟทิ้งไว้สักดวง2 ดวงก่อนออกไปข้างนอกตอนนี้ได้แต่ข่มใจเดินเข้าไปในตัวบ้านเมื่ออาบน้ำเสร็จก็ช่วยกันลากฟูกมานอนตรงลานโล่งหน้าทีวีคุณดิวรู้สึกตัวขึ้นมากลางดึกไม่แน่ชัดว่าเป็นเวลากี่โมงยังแปลกใจกับตัวเองว่าจะลืมตาตื่นขึ้นมาทำไมจึงข่มตาจะนอนต่อระหว่างนั้นได้ยินเสียงเพื่อนกรนเบาๆจนใกล้จะเคลิ้มหลับแต่มีเสียงบางอย่างดึงสติให้คุณดิวกลับมาลักษณะเหมือนมีคนเดินอยู่ในบ้านเพราะพื้นไม้มันลั่นเบาๆแอดแอดแอดคุณดิวผงกหัวขึ้นมาดูด้วยความแปลกใจแต่ก็แทบจะมองอะไรไม่ออกเพราะมันมืดเสียจนมองมือตัวเองก็ไม่เห็นคิดในใจว่าหูคงฝาดไปเองเพราะจำได้ว่าตัวเองเป็นคนล็อกประตูหน้าบ้านเองกับมือเสียงนั้นเงียบหายไปนานจนคุณดิวแน่ใจว่าตัวเองคงจะหูฝาดจึงล้มตัวลงนอนต่อคืนแรกก็ผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนในคืนต่อมาคุณดิวกับเพื่อนปิดไฟนอนประมาณ5 ทุ่มแต่คุณดิวกับนอนไม่หลับจนเวลาล่วงเลยประมาณตี 1กว่าหูได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเบาๆคุณดิวพยายามตั้งใจฟังมันคล้ายกับเสียงคนเคาะประตูดังก๊อกก๊อก
ก๊อกคุณดิวก็คิดในใจว่าใครมาเคาะประตูบ้านในเวลาแบบนี้แต่เสียงเคาะนั้นมันกลับค่อยๆเลื่อนไปตามฝาผนังบ้านดังก๊อกก๊อกก๊อกจนเคาะรอบบ้านแล้วก็กลับมาเคาะอยู่ที่หน้าประตูเหมือนเดิมคิดในใจว่ารอบๆบ้านมันไม่มีระเบียงให้ยืนแล้วมันจะเคาะรอบบ้านได้ยังไงถ้าจะมีคนมาเคาะแบบนั้นได้มือมันต้องยาวประมาณ3 เมตรหรือขาต้องยาวมากแต่ถ้ามีจริงๆก็คงไม่ใช่คนคุณดิวยิ่งคิดยิ่งทำให้จิตตกไปเรื่อยๆพยายามใช้เท้าเขี่ยเพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆยังไงมันก็ไม่ยอมตื่นเอาแต่นอนกรนตั้งแต่ปิดไฟหรืออาจจะเป็นเจ้าที่ก็ได้ท่านอาจจะไม่แค่เตือนเพราะตั้งแต่ที่คุณดิวมายังไม่ได้ไหว้เจ้าที่เลยแต่ยังไงซะนอนมืดๆแบบนี้มันก็หลอนเกินไปเมื่อคิดได้เช่นนั้นจึงลุกขึ้นเพื่อจะเดินไปเปิดสวิตช์ไฟที่อยู่ตรงเสากลางบ้านแต่พอเดินไปใกล้จะถึงห่างจากเสาประมาณ2 ก้าวคุณดิวสังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่แถวๆเสากลางบ้านจึงได้ลองเพ่งสายตาดูก็พอจะมองออกว่ามันคือผู้ชายนั่งพิงเสาหันข้างให้ใส่เสื้อสีเขียวภาพที่เห็นมันทำให้คุณดิวรู้สึกเย็นวูบเหมือนคนจะเป็นไข้ตัวแข็งก้าวขาไม่ออกลมหายใจขาดเป็นช่วงๆคล้ายคนใกล้จะเป็นลมได้แต่ยืนจ้องสิ่งนั้นนานพอสมควรแต่ก็ยังพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะมองผิดไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะมันมืดมากยากที่จะมองอะไรออกแต่กลับมีเสียงคนหายใจหอบๆหลุดออกมาจากผู้ชายคนนั้นสักพักร่างนั้นก็ค่อยๆเลือนไปทีละนิดคุณดิวรีบดึงสติกให้กลับมาเอื้อมมือไปกดสวิตช์ไฟหลอดไฟนีออนเก่าๆกระพริบอยู่ประมาณ 2-3 ทีพร้อมเสียงแปลกๆที่เหมือนมีอะไรสักอย่างช็อตอยู่ข้างในก่อนที่มันจะสว่างขึ้นคุณดิวยืนมองซ้ายขวาด้วยอาการตัวสั่นหาผู้ชายคนนั้นอยู่พักใหญ่แล้วก็คิดว่าเขาเป็นใครแน่เป็นเจ้าที่หรือผีตายโหงก็อาจจะเป็นได้เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าบ้านที่ไม่มีใครอยู่มานานๆผีหรือวิญญาณเล่ร่อนจะเข้ามาสิงสถิตคืนนั้นคุณดิวต้องนอนเปิดไฟทั้งคืนเริ่มไม่ไว้ใจอะไรต่างๆที่อยู่รอบตัววันรุ่งขึ้นคุณดิวยังไม่ได้เล่าอะไรให้เพื่อนฟังกลัวเพื่อนจะคิดว่าคุณดิวขี้ขลาดกลัวผีจนจิตหลอนไปเองพอตกกลางคืนคุณดิวเลยกินยาแก้แพ้ไป3 เม็ดกะว่าให้หัวถึงหมอแล้วจะหลับสนิทไปเลยแล้วก็ได้หลับจริงๆแต่คนที่ซวยในคืนนั้นคือเพื่อนของเขาเองรุ่งเช้าเพื่อนได้มาเล่าให้ฟังว่าหลังจากปิดไฟเพื่อนได้เสียบหูฟังนอนดูหนังในมือถือจนเวลาประมาณเที่ยงคืนรู้สึกว่าคอแห้งหิวน้ำจึงเดินไปกินน้ำที่กระติกที่วางไว้ข้างทีวีจังหวะที่หันตัวกลับมาปรากฏว่าเจอเข้ากับผู้หญิงในชุดคลุมท้องยืนอยู่กลางบ้านเพื่อนคุณดิวหยุดชะงักทันทียืนอึ้งกับภาพที่เห็นตรงนั้นเป็นผู้หญิงผมยาวใบหน้าและลำตัวดำมากเหมือนกับเอาขี้เขม่ามาทาไว้อย่างนั้นเห็นแค่เพียงลูกตาสีขาวขุ่นที่จ้องมาทางเพื่อนปานว่าจะกินเลือดกินเนื้อกันให้ได้เธอคนนั้นยกมือขึ้นมาชี้หน้าพร้อมกับพูดเสียงเย็นๆแต่ดุดันว่าที่นี่ของกูออกไปเพื่อนก็คิดในใจว่าเกิดเป็นผู้ชายอก3 ศอกจะกลัวอะไรกับผู้หญิงถึงแม้จะเป็นผีก็เถอะเคยสาบานไว้ว่าจะไม่กลัวผู้หญิงคนไหนนอกจากแม่กับเมียเพื่อนยืนนิ่งคุมเชิงไว้ก่อนแต่ก็ระวังตัวในเวลาเดียวกันสักพักใหญ่ๆเธอคนนั้นก็หายไปเหมือนว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่คุณดิวได้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนจึงได้ยกมือถือโทรหาจ่าทันทีจ่าผมอยู่ไม่ได้แล้วนะนี่ขนาด3 คืนเองรู้เปล่าว่าพวกผมเจออะไรบ้างพวกเองคิดไปกันเองหรือเปล่าวะอ้าวงั้นจ่ามานอนกับพวกผมไหมเอองั้นเอางี้เดี๋ยวกูจะนิมนต์พระไปตั้งศาลพระภูมิให้แล้วกันจากวันนั้นคุณเดียวกับเพื่อนก็ได้กลับไปนอนที่กองร้อยในระหว่างนั้นจ่าก็ได้นิมนต์พระมาตั้งศาลพระภูมิให้แก่บ้านหลังนั้นเมื่อเสร็จแล้วจ่าก็ให้คุณเดียวกับเพื่อนเข้ามาดูแลบ้านหลังนี้อีกครั้งตอนที่กลับมายังบ้านหลังนี้คุณดิวรู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะที่เห็นศาลพระภูมิตั้งอยู่ลานหน้าบ้านเวลาประมาณ3 ทุ่มในคืนนั้นคุณดิวเดินลงมาเข้าห้องน้ำใต้ถุนบ้านในจังหวะที่กำลังนั่งปลดทุกข์อยู่คุณดิวก็ได้ยินเสียงแอดเบาๆคล้ายกับว่ามีคนเดินไปมาอยู่บนบ้าน
แต่ในตอนนั้นคุณดิวก็ได้ยินเสียงเพื่อนคุยโทรศัพท์อยู่แถวหน้าบ้านทำให้รู้สึกเอะใจขึ้นมาว่างั้นใครที่เดินอยู่บนบ้านเลยลองมองขึ้นไปข้างบนแผ่นไม้กระดานมันไม่ได้ชิดกันมากจึงพอที่จะมองผ่านร่องไม้ขึ้นไปได้ปรากฏว่าคุณดิวเห็นเหมือนมีเงาของใครสักคนเดินวนไปเดินมาอยู่ข้างบนคุณดิวพยายามคิดว่าห้องที่ตรงอยู่กับห้องน้ำนี้น่าจะเป็นห้องที่อยู่ทางฝั่งหลังของบ้านหรือเป็นหลังทีวีซึ่งห้องนั้นมันคล้องโซ่ไว้อยู่ก่อนแล้วไม่น่าจะมีใครเข้าไปข้างในได้ไม่อย่างนั้นคนที่เดินไปเดินมาอยู่ข้างบนก็ต้องอยู่ในห้องนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วคุณดิวรีบก้มหน้าลงทันทีด้วยความกลัวหวาดระแวงเริ่มโหมเข้าใส่อีกครั้งพยายามเร่งรีบทำธุระให้เสร็จระหว่างนั้นเสียงเดินอยู่ข้างบนก็เงียบหายไปทำให้คุณดิวหยุดชะงักไปด้วยหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะคิดในใจว่าทำไมสิ่งที่อยู่ข้างบนจึงหยุดเดินหรือมันรู้ว่าเราอยู่ในห้องน้ำข้างล่างนี้งั้นตอนนี้มันคงกำลังมองลอดร่องไม้ลงมาแน่ยิ่งคิดก็ยิ่งแทบบ้าคุณดิวรีบทำธุระให้เสร็จแล้ววิ่งพรวดพลาดออกจากห้องน้ำไปทันทีแต่คืนนั้นคุณดิวกับเพื่อนก็ไม่ได้พบเจออะไรแปลกๆวันต่อมาหลังจากกินข้าวอาบน้ำกันเสร็จคุณดิวก็มานอนเล่นมือถืออยู่บนฟูกหน้าทีวีปกติจนเวลาล่วงเลยมาประมาณ5 ทุ่มหูของคุณดิวได้ยินเสียงดังโพะตุบลักษณะเหมือนอะไรบางอย่างแตกคุณดิวหยุดฟังแต่เสียงมันก็ไม่ได้ดังขึ้นมาอีกด้วยความสงสัยคุณดิวกับเพื่อนเลยลุกขึ้นมาหาที่มาของเสียงเหมือนว่ามันจะดังมาจากแถวหน้าบ้านก็ได้ลองเดินออกไปดูแต่ก็ต้องหายใจวูบความมึนงงต่างๆถาโถมเข้ามาเรื่อยๆเพราะศาลพระภูมิที่เพิ่งจะตั้งไปเมื่อกี่วันล้มกองอยู่กับพื้นเหมือนโดนอะไรสักอย่างชนหรือคนมาดันให้ล้มคุณดิวหันไปบอกกับเพื่อนทันทีว่าเฮ้ยท่าไม่ดีละคืนนี้เปิดไฟนอนอีกคืนแล้วกันและในคืนนั้นเองคุณดิวสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาเคาะอยู่รอบบ้านแต่คราวนี้มีเสียงผู้ชายหัวเราะไปด้วย จับจุดไม่ได้ว่าเสียงมาจากทางไหนคุณดิวได้แต่นอนตัวแข็งทื่อคิดจะเอาเท้าเขี่ยเพื่อนแต่กลับขยับตัวไม่ได้อาจเป็นเพราะความกลัวได้แต่นอนตัวสั่นตาค้างอยู่แบบนั้นสักพักต่อมาคุณดิวมีความรู้สึกว่าฟูกที่นอนอยู่แถวข้างๆตัวมันยวบลงคล้ายกับมีคนมาเหยียบแต่คุณดิวก็เห็นแค่เพียงความว่างเปล่าสักพักมันก็ยวบอีกข้างพร้อมกับได้กลิ่นเหม็นเน่าอะไรบางอย่างจางๆคุณดิวตัวเกร็งแทบจะหายใจไม่ออกเนื้อตัวสั่นไปหมดด้วยความกลัวสุดขีดอยากจะวิ่งหนีออกจากบ้านหลังนี้ให้มันรู้แล้วรู้รอดแต่อยู่ๆคุณดิวก็ได้ยินเสียงเพื่อนพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยสวดมนต์เสียงของเพื่อนเหมือนเสียงสวรรค์มันทำให้หลุดจากอาการตัวเกร็งคุณดิวหอบหายใจถี่ๆประมาณอึดใจแล้วยกมือขึ้นพนมท่องนะโมตัสสะพอท่องนะโมตัสสะจบก็จะต่อด้วยอิติปิโสแต่เมื่อท่องได้แค่คำว่าอิติปิโสปรากฏว่ามีเสียงของชายคนหนึ่งพูดแทรกขึ้นมาว่าตอนนั้นกูก็ท่องแบบนี้แหละแล้วก็ไม่รอดน้ำเสียงนั้นเย็นเยือกไปจนถึงขั้วหัวใจความอดทนอดกลั้นถึงที่สุดคุณดิวกับเพื่อนได้วิ่งเตลิดออกจากบ้านหลังนั้นทันทีร้องโวยวายเหมือนคนสติแตกแล้วไปนั่งหอบกันอยู่ที่หน้าร้านมินิมาร์ทหน้าปากซอยพอรุ่งเช้าคุณดิวรีบโทรหาจ่าทันทีและเล่าให้จ่าฟังเรื่องศาลพระภูมิแต่จ่าก็ยังไม่เชื่อจนจ่าได้เข้ามาดูด้วยตาตัวเองแต่ก็ยังไม่วายถามพวกคุณดิวว่ามีใครมาเล่นพิเรนถีบศาลหรือเปล่าคุณดิวจึงได้ถามจ่าถึงประวัติของบ้านหลังนี้แต่จ่าก็ไม่ยอมบอกอะไรคุณดิวเลยบอกว่างั้นเอานี้ถ้าจ่าคิดว่ามันไม่มีอะไรคืนนี้จ่ามานอนที่นี่เลยถ้าจ่าอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้เงินเดือนของผมทั้งเดือนผมยกให้จ่าหมดเลยแต่จ่าก็เอาแต่ปฏิเสธท่าเดียวส่วนพวกคุณดิวก็ยืนยันว่ายังไงก็ไม่อยู่แล้วและบอกกับจ่าว่าจะย้ายผมไปอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ที่นี่ยังไงผมก็ไม่อยู่จ่าก็พูดขึ้นมาเบาๆเหมือนบ่นว่ากูว่าแล้วเช้าวันต่อมาคุณดิวกับเพื่อนกลับเข้ามาขนของออกจากบ้านเสร็จแล้วก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแถวหน้าปากซอยด้วยความสงสัยอยากรู้จึงถามป้าคนขายก๋วยเตี๋ยวถึงประวัติของบ้านนายทหารนี้ป้าก็ทำท่าอึกอักแต่ก็ไม่ยอมบอกคุ
คุณดิวจึงได้ยื่นเงินให้ป้าไป300ป้าแกก็เลยเล่าให้ฟังว่าแต่เดิมบ้านหลังนั้นนายทหารปลูกไว้ให้ลูกสาวตัวลูกสาวทำงานอยู่ที่กรุงเทพพอถึงวันที่กลับมาอยู่บ้านตัวลูกสาวได้ท้องประมาณ 6-7 เดือนแต่ฝ่ายชายที่อยู่ที่กรุงเทพก็ไม่ยอมมาดูแลและทำท่าเหมือนจะไม่ยอมรับเป็นพ่อด้วยจนกลายเป็นขี้ปากชาวบ้านสุดท้ายลูกสาวทนไม่ไหวจึงผูกคอตายบนขื่อกลางบ้านหน้าทีวีหลังจากที่ลูกสาวเสียชีวิตบ้านหลังนั้นก็ถูกทิ้งร้างแต่ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ใดๆและหลังจากนั้นไม่นานคนเก็บขยะได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาจากในบ้านด้วยความสงสัยจึงไปส่องดูตรงซี่ไม้หน้าประตูบ้านนอนตายอยู่ในบ้านในท่าพนมมือคาดว่าเป็นขโมยที่จะเข้ามาขโมยของในบ้านแล้วได้เจออะไรบางอย่างที่อยู่ในบ้านจนทำให้หัวใจวายตายเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ฟังแล้วหลอนเลยไหมครับสำหรับวิญญาณดวงนี้คงจะเฮี้ยนน่าดูเพราะว่าเป็นวิญญาณของผีตายท้องกลมและยังเป็นวิญญาณที่มีความอาฆาตแค้นจากเรื่องความรักหรือคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะรออ่านคอมเมนต์จากผู้ฟังครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของอ๋องเป็นเด็กพิเศษคนหนึ่งหรือที่เราเรียกกันว่าดาวน์ซินโดรมความพิเศษอย่างหนึ่งของอ๋องคือมีเซนส์เห็นบางสิ่งบางอย่างที่คนธรรมดาอย่างเรามองไม่เห็นจะเป็นยังไงติดตามรับฟังกันได้เลยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณกรณ์ที่ได้เล่าไว้ในรายการ The Shock เมื่อหลายปีมาแล้วผมเลยอยากหยิบยกเรื่องนี้มาถ่ายทอดในรูปแบบของเรื่องเล่าหลอนให้ผู้ฟังได้ฟังกันครับโดยคุณกรณ์ได้เล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปเมื่อปี 2546 ช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมช่วงเดือนตุลาคมคุณแม่คุณกรณ์เลยบอกให้คุณกรณ์ไปช่วยป้าที่อยู่ที่จังหวัดลพบุรีบ้านป้าเป็นสวนมะลิตอนเด็กๆคุณกรณ์เคยไปที่บ้านป้าบ่อยๆและรู้จักเด็กคนหนึ่งชื่ออ๋องอายุมากกว่าคุณกรณ์ประมาณ3 ปีแต่อ๋องเป็นเด็กดาวน์ซินโดรมหรือเด็กพิเศษเพื่อนๆเลยเรียกว่าเเด็กๆจะชอบแกล้งอ๋องเลยไม่ค่อยจะพูดกับใครแต่อ๋องชอบช่วยเหลือคนอื่นวันหนึ่งรถจักรยานของอ๋องเกิดยางแบนเพื่อนก็ล้อตอนนั้นคุณกรณ์ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเลยชวนไปด้วยแต่อ๋องก็ไม่ยอมไปพอกลับไปบ้านคุณกรณ์ก็ไปเล่าให้ป้าฟังป้าบอกว่าอ๋องไม่คุยกับใครต้องซื้อขนมไปให้แล้วอ๋องก็จะไม่รับเงินจากใครต้องใช้แรงแลกมาคุณกรณ์พยายามเข้าไปเล่นด้วยจนอ๋องสนิทด้วยคุณกรณ์ได้สอนอ๋องให้เล่นบักฮอตจนรู้ว่าอ๋องมีความพิเศษเล่นเก่งกว่าคุณกรณ์อีกทุกเช้าอ๋องจะมาช่วยคุณกรณ์เก็บดอกมะลิอ๋องอาศัยอยู่ที่วัดคุณกรณ์จะเอาขนมมาไว้ที่ใต้โต๊ะบักฮอตซึ่งมีช่องอยู่แล้วบอกกับอ๋องว่าถ้าอยากกินขนมให้มาเอาตรงนี้วันหนึ่งคุณกรณ์ไปเจอพี่เก่งที่ทำงานอยู่ที่มูลนิธิแต่อ๋องไม่เคยรู้จักมาก่อนอยู่ดีๆอ๋องก็ไปชี้ที่พี่เก่งแล้วบอกว่าเมียซึ่งผิดนิสัยที่ไม่กล้าคุยกับใครเมียพี่เก่งทำงานเป็นช่างเย็บผ้าอยู่ต่างจังหวัดและหลังจากนั้นประมาณ3 ชั่วโมงเพื่อนที่ทำงานของเมียพี่เก่งก็โทรมาบอกว่าเมียพี่เก่งโดนตีนผีของจักรเย็บผ้าแทงเข้าที่นิ้วพี่เก่งตกใจมากและต้องรีบกลับไปเยี่ยมเมียซึ่งคุณกรณ์ก็อาสาทำงานแทนพี่เก่งโดยบอกชาติที่ทำงานกับพี่เก่งไว้ว่าถ้ามีอะไรให้โทรเรียกได้ตลอดวันหนึ่งคุณกรณ์ได้ชวนอ๋องไปเที่ยวหาอะไรกินแล้วคุณกรณ์ถามอ๋องว่าซื้อของไปฝากที่บ้านไหมอ๋องเลยไปซื้อของแต่ไปนานมากคุณกรณ์กำลังจะไปตามแต่พอดีอ๋องเดินมาแต่อ๋องยืนคุยกับใครแล้วเปิดข้าวกล่องที่ซื้อมาคุณกรณ์เลยถามไปว่าเอาข้าวให้ใครกิน
อ๋องก็ชี้ไปตรงที่ยืนอยู่เมื่อกี้แล้วบอกว่าให้คนนั้นเขาหิวอ๋องพูดแบบติดอ่างแต่พอคุณกรณ์มองไปตรงนั้นก็ไม่เห็นมีใครสักพักมีคนโทรเข้ามาแจ้งอุบัติเหตุรถมอไซค์ชนกับรถ10 ล้อคนขับมอไซค์เสียชีวิตส่วนคนซ้อนบาดเจ็บสาหัสตอนไปถึงที่เกิดเหตุคุณกรณ์กับคุณชาติก็ลงจากรถโดยให้อ๋องนั่งอยู่บนรถปรากฏว่าคนที่เสียชีวิตศีรษะขาดหาไม่เจอคุณกรณ์ต้องกลับมาหยิบไฟฉายที่รถแล้วเจออ๋องอยู่ที่รถคุณกรณ์เลยบอกอ๋องลงมาช่วยกันหาแต่อ๋องบอกว่ากลัวคุณกรณ์เลยบอกไปว่าไม่ช่วยหาไม่ได้กลับบ้านนะอ๋องเลยพูดขึ้นมาว่าล้อคุณกรณ์ก็ไปหาต่อโดยไม่คิดอะไรแต่พอส่องไปที่ล้อรถ10 ล้อที่เป็นล้อคู่ปรากฏว่าศีรษะถูกบีบอัดอยู่ตรงนั้นทุกคนก็พากันเอาศพขึ้นรถมูลนิธิซึ่งเป็นรถกระบะตอนเดียวคุณกรณ์ก็ถามอ๋องว่ามานั่งเบียดข้างหน้าไหมแต่อ๋องบอกว่าไม่เป็นไรนั่งได้พอขับรถไปคุณกรณ์สังเกตเห็นอ๋องทำปากขมุบขมิบเหมือนคุยกับใครพอคุณชาติถามไอ้พูดอะไรอ๋องก็บอกว่าเปล่าเรื่องคืนนั้นก็ผ่านไปวันต่อมาอ๋องก็มาเล่นกับคุณกรณ์เหมือนเดิมพอตอนเย็นคุณกรณ์ชวนอ๋องไปเตะบอลอ๋องก็จะไปด้วยแต่ต้องไปกวาดลานวัดก่อนคุณกรณ์เลยชวนอ๋องขึ้นมอเตอร์ไซค์อ๋องก็ไม่ยอมขึ้นแต่จะไปจักรยานตัวเองแล้วบังคับให้คุณกรณ์ซ้อนจักรยานไปโดยทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้พอดีเพื่อนเห็นรถคุณกรณ์จอดอยู่เลยยืมขับไปซื้อของที่ตลาดปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุขาหักข้างหนึ่งเพราะโซ่มอไซค์ขาดไปตีในล้อแล้วรถสะบัดขาไปกระแทกพื้นทำให้ขาหักมีวันหนึ่งช่วงนั้นประมาณ3 ทุ่มคุณกรณ์รู้สึกหิวข้าวมากแต่ที่บ้านไม่มีอะไรกินเลยจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ขับมอไซค์ไปพอดีไปเจออ๋องนั่งอยู่ตรงศาลาอ๋องก็บอกว่าจะไปด้วยพอไปถึงแยกคุณกรณ์จะเลี้ยวซ้ายอ๋องกระชากเสื้อคุณกรณ์อย่างแรงจนจอดรถแล้วบอกว่าไม่ไปกลับจนคุณกรณ์ต้องยอมเลี้ยวขวาไปกินข้าวต้มแทนพอขากลับเจอรถมูลนิธิเล่าให้ฟังว่ามีวัยรุ่นยิงกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่คุณกรณ์จะไปในตอนแรกโดยร้านนั้นมีโต๊ะแค่2 โต๊ะปรากฏว่าลุงที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวถูกยิงตายคุณกรณ์ก็คิดว่าถ้าไม่ใช่ลุงต้องเป็นคุณกรณ์แน่คุณกรณ์เลยถามอ๋องว่าที่เป็นแบบเนี้ยแกล้งเป็นใช่ไหมอ๋องบอกว่าเปล่าเป็นมีอะไรผ่านไปอีกประมาณเดือนหนึ่งวันนั้นมีเหตุให้มูลนิธิไปทำงานตอนขับรถไปอ๋องบอกว่าปวดฉี่ให้จอดทั้งที่ไม่เคยฉี่ข้างทางมาก่อนแต่อ๋องลงไปนานมากคุณกรณ์เห็นอ๋องมองขึ้นไปชั้น4ห้องริมสุดพอเสร็จแล้วอ๋องก็ขึ้นรถแล้วก็ขับรถไปกันต่อปรากฏว่าสักพักมีวอลมาแจ้งว่ามีผู้หญิงถูกฆาตกรรมอยู่ห้องตรงนั้นห้องที่อ๋องฉี่แล้วมองขึ้นไปคุณกรณ์เลยถามอ๋องว่าเราเป็นเพื่อนกันไหมถ้าเป็นให้บอกว่าเห็นอะไรอ๋องก็บอกว่าเห็นคนเรียกลงมาจากชั้น4เลยมองขึ้นไปดูมีวันหนึ่งเป็นวัดพระใหญ่คุณกรณ์ก็ไปทำบุญที่วัดคุณกรณ์ถามหลวงตาว่าอ๋องเป็นใครมาจากไหนหลวงตาบอกว่าอ๋องมาอยู่นี่ตั้งแต่เด็กกับแม่พ่อเขาตายแล้วแม่ก็ได้สามีใหม่ซึ่งติดเหล้ามากแต่อ๋องก็รักพ่อเลี้ยงมากแต่พ่อเลี้ยงจะตีอ๋องตลอดวันหนึ่งอ๋องได้เข้าไปในป่าหลังวัดไปลากเอาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งออกมาเด็กคนนั้นอายุประมาณ4 ขวบแต่หน้าอ๋องเต็มไปด้วยเลือดพ่อของเด็กที่ไปตามหาเห็นอ๋องในสภาพนั้นคิดว่าอ๋องจะข่มขืนลูกตัวเองก็เลยกระทืบอ๋องหลวงตาที่รู้เห็นเหตุการณ์ก็พยายามอธิบายเรื่องคือมีเด็กดมกาวลากเด็กไปจะข่มขืนแล้วอ๋องเข้าไปช่วยพออ๋องกลับบ้านพ่อเลี้ยงอ๋องก็คิดว่าอ๋องจะข่มขืนเด็กจึงทุบตีและมัดอ๋องไว้ 3-4 วัน
ไม่ให้กินข้าวกินน้ำหลวงตาจึงนึกขึ้นได้จึงตามไปบอกว่าอย่าตีอ๋องอ๋องเป็นคนดีอ๋องเข้าไปช่วยเด็กอ๋องเป็นคนรักพ่อเลี้ยงมากพ่อเลี้ยงตีเขาก็จะเข้าไปกอดพอวันหนึ่งพ่อเลี้ยงอ๋องตายแต่อ๋องไม่รู้ก็ยังคอยอุ้มพ่อเลี้ยงขึ้นบ้านแล้วป้อนข้าวป้อนน้ำมีอยู่วันหนึ่งคุณกรณ์จะไปเตะบอลแต่พอดีวันนั้นคุณกรณ์ใส่ทองอยู่เลยเอาทองไปฝากไว้ที่อ๋องพอเตะบอลเสร็จกรณ์ก็หาอ๋องไม่เจอแต่ก็ไม่ได้คิดว่าอ๋องจะขโมยทองแน่นอนสักพักคุณชาติก็มารับคุณกรณ์ไปทำงานแต่คุณกรณ์เป็นห่วงอ๋องบอกคุณชาติให้พาไปรับอ๋องที่บ้านแต่ไปแล้วอ๋องก็ไม่อยู่เลยตัดสินใจไปทำงานก่อนระหว่างทางไปจุดเกิดเหตุเห็นอ๋องยืนอยู่ไกลๆจึงขับรถเข้าไปถามว่าไปไหนมาตัวเปียกเลยนะอ๋องบอกว่าหนาวเลยขอไปกับรถมูลนิธิด้วยก่อนถึงสี่แยกใหญ่อ๋องทุบกระจกแล้วบอกจอดพอคุณชาติไม่ยอมจอดอ๋องเลยตัดสินใจดึงบุหรี่ออกจากปากคุณกรณ์แล้วเคลื่องทิ้งคุณชาติจึงต้องเบรกรถกระทันหันจังหวะนั้นได้ยินเสียงดังโครมภาพที่เห็นคือรถทัวร์ชนกับรถกระบะในจุดที่คุณชาติกับคุณกรณ์กำลังจะไปจอดคุณกรณ์กับคุณชาติก็ลงไปดูใช้วอแจ้งเหตุกับมูลนิธิแล้วก็ช่วยกันปฐมพยาบาลคนเจ็บพอเสร็จงานกำลังจะกลับบ้านก็ไม่เห็นอ๋องคุณกรณ์คิดว่าอ๋องคงกลับไปกับรถคันอื่นแต่คุณกรณ์ลืมเอาทองกับอ๋องเช้ามาเลยไปรออ๋องที่ศาลาอ๋องก็ไม่มาคุณกรณ์เลยเปิดช่องใต้โต๊ะหมักฮอตเห็นทองห่ออยู่ในกระดาษทิชชู่เลยสงสัยว่าอ๋องไปไหนสักพักมีคนโทรมาแจ้งว่ามีคนจมน้ำพอคุณกรณ์ไปถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าศพนั้นเป็นศพอ๋องเหตุการณ์คือเมื่อวานมีเด็กเล่นน้ำกันแล้วมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตะคริวไม่มีใครช่วยอ๋องเลยกระโดดลงไปช่วยทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็นพอเด็กขึ้นมาได้ด้วยความตกใจก็พากันวิ่งกลับบ้านแล้วอ๋องก็จมน้ำตายซึ่งตายตั้งแต่เมื่อวานแต่เมื่อคืนอ๋องยังไปกับคุณกรณ์แล้วยังช่วยคุณกรณ์อยู่เลยเรื่องนี้มีหลายอารมณ์นะครับทั้งเศร้าทั้งเหลือเชื่อผมได้ฟังครั้งแรกก็มีน้ำตาซึมเหมือนกันคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษรหรือคุณอาเรวัตที่เรารู้จักกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ท่านเพิ่งบรรจุเป็นตำรวจใหม่ๆเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับฟังกันครับเรื่องนี้คุณอาเรวัตได้เล่าประสบการณ์ไว้ในรายการคืนเผาผีนะครับโดยผมจะนำมาเล่าในรูปแบบของรายการโดยจะเรียกสั้นๆว่าคุณอานะครับย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2522สมัยนั้นคุณอาติดยศร้อยตำรวจตรีบรรจุอยู่ที่แผนกความชอบกรณีพิเศษกองกำลังพลกรมตำรวจสมัยก่อนเป็นกรมตำรวจแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งอยู่ตรงศาลพระพรหมติดกับโรงพยาบาลตำรวจตอนนั้นคุณอาเงินเดือนไม่ได้เยอะมากเพื่อเป็นการประหยัดค่าน้ำมันในการเดินทางกลับบ้านก็เลยนอนที่ทำงานอาหารการกินก็จะกินร้านข้าวแกงที่อยู่ใต้ตึกที่ทำงานแต่ถ้าวันไหนร้านปิดคุณอาก็ต้องเดินไปกินข้าวที่โรงพยาบาลตำรวจที่อยู่ใกล้ๆกันวันนั้นจะไปกินข้าวไปเจอผู้หญิงแก่ร้องไห้อยู่คุณอาก็เลยเข้าไปถามว่าป้าเป็นอะไรร้องไห้ทำไมครับป้าก็ตอบกลับมาว่าเขาเป็นแม่ของลูกน้องของคุณอาที่อยู่แผนกข้างๆคุณอาก็ถามไปว่าอ้าวแล้วมาร้องไห้ทำไมเป็นอะไรเขาบอกว่าลูกเขาตายคนที่ตายเป็นน้องหรือเป็นพี่ของลูกน้องคุณอาอันนี้คุณอาก็ไม่แน่ใจป้าเขาก็บอกว่าลูกเขาเป็นคนสติไม่ดีไปที่ร้านทองไปขอดูหน้าแค่สลึงเดียวแล้วก็ดันชิงหน้าวิ่งหนีเขาพอเขาจับได้เขาก็เอาไปขังไว้ที่สถานีตำรวจภูธรพระประแดง
ปรากฏว่าระหว่างที่ควบคุมตัวอยู่ในห้องขังลูกเขาเกิดเสียชีวิตไปเฉยๆในห้องขังตำรวจก็เลยส่งศพมาที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมาอยู่ได้2 วันแล้วยังไม่ได้คิวผ่าเพราะศพมันเยอะการจะนำศพกลับไปทำพิธีได้จะต้องทำการชันสูตรให้เรียบร้อยก่อนจึงจะขอรับศพออกจากนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจได้คุณอาก็เลยถามไปว่าคนตายชื่ออะไรเดี๋ยวผมช่วยในเมื่อเป็นแม่ของลูกน้องจากนั้นคุณอาก็เลยติดต่อไปยังเพื่อนที่อบรมตำรวจรุ่นเดียวกันชื่อว่าจ่าสิบตำรวจวิเชียรคุณอาเรียกว่าไอเชียนหมอผีถ้าเป็นนักเรียนที่อบรมรุ่นที่24เขาจะเรียกไอเชียนหมอผีเชียนมึงช่วยผ่าศพนี้ด่วนหน่อยดิวะเดี๋ยวกูช่วยผ่าจ่าเชียนก็มาผ่าให้โดยนำศพออกจากลิ้นชักเก็บศพเอามาวางที่ตะแกรงแล้วก็ทำการผ่าโดยคุณอาก็ช่วยเขาผ่าเพื่อที่จะได้เสร็จเร็วขึ้นผ่าชันสูตรเสร็จจะได้เย็บติดแล้วก็รับศพออกไปได้ปรากฏว่าในระหว่างที่ผ่าไปจ่าเชียนไปเจอลิ้นหัวใจเทียมคือเด็กคนนี้เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วแล้วเขาก็ให้แพทย์ทำลิ้นหัวใจเทียมใส่ให้สมัยนั้นยังไม่ค่อยมีใครเขาใส่ลิ้นหัวใจกันลิ้นหัวใจเทียมน่าจะอยู่ในระยะทดลองเมื่อ40 ปีก่อนจ่าเชียนก็เอาสายยางมาล้างแล้วก็บอกให้คุณอาเก็บไปให้ญาติเขานะมันน่าจะแพงชิ้นมันไม่ได้ใหญ่มากครับเป็นชิ้นเล็กๆคุณอาก็เลยเก็บใส่ซองยาแก้ไข้หวัดแล้วก็ใส่กระเป๋าเสื้อข้างซ้ายแล้วก็รับศพไปคุณอาก็ช่วยเดินเรื่องติดต่อรับศพกว่าจะเสร็จมันก็มืดแล้วก็เลยต้องเหมารถไปส่งเมื่อก่อนไม่ค่อยมีกู้ภัยมันยังไม่ค่อยหลากหลายเหมือนอย่างทุกวันนี้ทางโรงพยาบาลให้ช่วยไปส่งศพให้หน่อยไปส่งศพที่วัดตรงสะพานพุทธพอข้ามไปถึงฝั่งทนวัดจะอยู่ขวามือตรงตีนสะพานพุทธไปถึงวัดก็แจ้งกับเจ้าอาวาสไว้ว่าเอาศพมาฝากไว้ก่อนพรุ่งนี้จะประกอบพิธีเพราะว่ายังไม่ได้แจ้งกับญาติเพิ่งจะเอาศพออกมาจากโรงพยาบาลมันก็มืดแล้วคุณอาก็กลับไปบอกป้าว่าเดี๋ยวผมไปส่งบ้านป้าอยู่ที่พระประแดงขับรถไปป้าเขาก็บอกทางก็ขับไปเรื่อยๆบ้านป้าเขาอยู่ในสวนรถเข้าไปไม่ได้ต้องจอดทิ้งไว้ข้างทางแล้วคุณอาก็เดินเข้าไปส่งป้าตอนนั้นมันก็มืดแล้ว2-3 ทุ่มกว่าแล้วคุณอาเลยบอกป้าว่าเดี๋ยวขออาศัยนอนที่บ้านนี้ก่อนนะเพราะว่ามันมืดขี้เกียจกลับคนเดียวกลับไปก็ต้องนอนที่ทำงานอยู่ดีพออาบน้ำเสร็จก็เตรียมตัวจะนอนพอหลับได้สักพักคุณอาก็ฝันว่าคนตายมาหาบอกว่าลิ้นหัวใจให้เอาไปคืนนายแพทย์คนนี้อาจารย์หมอคนนี้บอกชื่อแพทย์เรียบร้อยเลยบอกอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วยังบอกอีกว่าผมเป็นคนไข้ทดลองวิจัยของทางโรงพยาบาลเขาโรงพยาบาลบอกว่าผมจะอยู่ได้2 ปีแต่ผมก็อยู่มาได้ถึง 7-8 ปีถึงจะมาเสียชีวิตอาจารย์เขามีบุญคุณเอาลิ้นหัวใจไปคืนเขาด้วยจะได้เป็นประโยชน์กับคนไข้รายอื่นคุณอาก็ตกใจตื่นขึ้นมาปรากฏว่ามีผีมานั่งอยู่ตรงปลายเตียงพอสะดุ้งตัวขึ้นมาหมาก็หอนคุณอาบอกว่าอ้าวชิบหายแล้วลิ้นหัวใจมันอยู่ในกระเป๋าเสื้อกูนี่หว่าลืมเลยคุณอาก็เลยเอาลิ้นหัวใจไปวางไว้ในตู้เป็นตู้บานไม้เลื่อนหนักๆสูงประมาณเอวเปิดตู้แล้วก็เอาลิ้นหัวใจใส่ไว้ในตู้แล้วก็ปิดตู้หมาก็ยังหอนกันอยู่ตลอดคุณอาบอกว่าตอนนั้นมีพระสมเด็จเกศชัยโยองค์หนึ่งที่พ่อให้มาเอามาคล้องคอแล้วพนมมือสวดมนต์หมามันก็ยังหอนไม่หยุดพอหลับตาจะนอนตู้มันเลื่อนเปิดเองดังครืดคุณอาก็คว้าปืน11 มม.มาร์ค 4ขึ้นมาถือคุณอาก็คิดในใจว่าเฮ้ยขโมยเข้ามาหรือเปล่าวะห้องก็ล็อกปิดประตูลงกลแล้วนี่นาไม่น่าจะมีใครเข้ามาได้แล้วตู้มันเปิดได้ไงวะหรือกูหูฝาดพอคุณอาลุกไปดูตู้ก็เปิดอยู่จริงๆไอ้ผีหลอกกูแล้วนี่หว่าก็เลยเปิดประตูไปเคาะอีกห้องนึงที่ป้าเขานอนอยู่เขาเรียกป้าวิญญาณไอ้หนูเนี่ยมันเฮี้ยนหน้าดูเลยนะพอไปเคาะเรียกแต่ตัวเขานอนหมอบอยู่กับพื้นคุณอาก็เปิดประตูไปกะจะบอกป้าว่าผีหลอกแต่ป้ากลับบอกมาว่ามันนั่งอยู่บนเตียงป้าบอกว่าลูกเขานั่งอยู่บนเตียงในห้องแม่เขาแต่ตอนนั้นคุณอาก็มองไม่เห็น
คุณอาก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ได้ไงวะผมมาช่วยคุณมาหลอกอย่างนี้กูไม่เล่นกับมึงด้วยนะกูกลับตอนนั้นหมาก็ยังหอนไม่หยุดคุณอาก็เลยยิงปืนออกหน้าต่างไป2 นัดยิงไล่หมาไม่ให้มันหอนหมาก็ตกใจเงียบไปพักเดียวพอเงียบไปสักพักมันก็หอนขึ้นมาอีกแล้วก็หอนไม่หยุดคุณอาก็เลยบอกกับป้าไปว่าอยู่ไม่ได้แล้วไปกันเถอะมันดุก็ให้มันเฝ้าบ้านอยู่นี่แหละส่วนลิ้นหัวใจก็เอาทิ้งไว้นี่แหละไม่เอาไปมันตามลิ้นหัวใจมันมาหรือเปล่าก็ไม่รู้คุณอาก็บอกกับป้าเรื่องลิ้นหัวใจที่ผีมาบอกไอ้หนูมึงป้าเรียกคุณอาว่าไอ้หนูแล้วมึงเอามาทำไมลิ้นหัวใจเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายก็ไอเชียนมันให้ผมเก็บไว้ให้ไปคืนหมอแล้วคุณอากับป้าก็พากันเดินออกมากัน2 คนสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือมีแต่หยอดเหรียญตู้สาธารณะคุณอาก็ไม่รู้จะติดต่อลูกป้ายังไงลูกชายคนที่เป็นลูกน้องของอาที่แผนกข้างๆกันคุณอาคิดว่าแล้วจะอยู่ไหนวะเนี่ยคืนนี้ก็เลยตัดสินใจไปที่วัดระหว่างทางเดินมาหมาก็หอนมาเป็นทางจะเอาปืนยิงก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะตกใจพอกลับไปถึงวัดก็ไปเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าผีมันหลอกไอ้ตัวที่นอนอยู่ในโรงเนี่ยมันหลอกท่านก็เลยบอกว่าวิญญาณที่ตายเนี่ยยมทูตยมบาลเขายังปล่อยให้กลับมาหาญาติได้ในวันที่3นับจากตายคือถ้าวันที่1วันที่2ที่3เขายังไม่รู้ตัวว่าตายเขาจะให้กลับมาหาญาติมาเยี่ยมญาติแล้วแต่ว่าจะติดต่อสื่อสารถึงกันหรือเปล่าคุณอาก็บอกไว้ว่ามันไม่ใช่แล้วผมมาช่วยแล้วจำหลอกผมอย่างเนี้ยมันไม่เข้าท่าแล้วนะพอตอนเช้าคุณอาก็กลับออกมาจากวัดแล้วก็ไม่ไปงานศพเลยคุณอาบอกว่าอุตส่าห์ช่วยแล้วดันมาหลอกกูไปเดี๋ยวมึงหลอกกูอีกกูไม่ไปกูไม่คบกับมึงแล้วจะไปช่วยเขาแท้ๆกลับโดนหลอกนั่นคือเรื่องราวที่คุณอาเรวัตได้ไปเจอมาครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของน้องท่านหนึ่งที่ได้ไปเช่าบ้านอยู่ตรงทาง3 แพร่งและได้พบเจอเรื่องแปลกๆภายในบ้านส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับเรื่องนี้ผมได้อ่านจากในกระทู้ในพันทิปนะครับเลยนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังโดยสมมุติชื่อเจ้าของกระทู้ชื่อเอ็มแล้วกันนะครับโดยคุณเอ็มได้เล่าว่าเมื่อ10 ปีก่อนผมและย่าได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านที่สร้างใหม่บนที่ว่างเป็นบ้านชั้นครึ่งอยู่ใจกลางเมืองกว้างและสบายมากๆครับด้วยความที่เป็นบ้านใหม่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแต่มันอยู่ตรงทาง3 แพร่งซึ่งเป็นถนนในซอยถ้าขับรถเข้ามาไฟจะสาดตรงมายังบ้านพอดีผมเริ่มรู้สึกว่าในบ้านมีอะไรแปลกๆทั้งที่อยู่กัน2 คนมีย่ากับผมเท่านั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งคือแหวนผมมันเหมือนหลุดหายออกจากมือบนที่นอนผมก็พลิกหาทั้งบ้านหาทุกซอกทุกมุมหรือที่นอนทั้งหมดก็ไม่เจอย่าเลยบ่นกับเจ้าที่บนปากเปล่าโดยยกมือทุ่มหัวว่าถ้าเจอแหวนย่าจะเส้นไก่ต้ม1 ตัวพอรุ่งเช้าปรากฏว่ามันอยู่ใต้ผ้าปูที่นอนทั้งที่เมื่อวานผมก็หาแล้วมันก็ไม่มีโดยปกติทุกปีผมจะไหว้บรรพบุรุษที่บ้านทุกตรุษจีนแต่ปีที่แหวนหายผมไม่ได้ไหว้เพราะติดงานช่วงนั้นไม่ค่อยมีเวลาและในช่วงนั้นผมฝันเห็นผู้หญิงผมยาวบ่อยมากๆแต่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรคงดูละครเยอะไปหรือเปล่าแล้วพักหลังนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำบุญผมเลยโดนผีอำบ่อยมากๆอาการเหมือนตัวขยับไม่ได้ผมเห็นคนมาค่อมตัวผมแล้วเอาผมมาฟาดหน้าผมหลายครั้งที่มันทำให้ผมกลัวผมเลยใช้เวลาสวดมนต์ก่อนนอนยิ่งคืนไหนถ้าถอดสร้อยพระจะโดนอำทั้งคืนหายใจไม่ออกตะโกนเรียกย่าก็ไม่ได้กว่าจะหลุดต้องนึกถึงปู่ที่ตายไปนานแล้วให้มาช่วยบ้างสวดมนต์เป็นคาถาท้าวเวสสุวรรณในใจบ้างผมก็เคยคุยเรื่องนี้กับย่าหลายครั้งแล้ว
แต่ย่าก็หาว่าผมกินเยอะนอนดึกคิดมากเลยทำบุญใส่บาตรบ่อยขึ้นก็สงบไปพักหนึ่งไม่นานย่าผมก็ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งซึ่งก่อนย่าผมจะล้มป่วยผมฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่ใต้บันไดผมยาวถึงพื้นชุดดำหน้าตาน่ากลัวสกปรกบอกว่าให้เวลาไม่เกินปีอยากจะทำอะไรก็รีบทำย่าผมเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายจากคนที่เคยแข็งแรงกลับกลายเป็นล้มป่วยล้มหมอนนอนเสื่อผมเป็นคนเดียวที่ดูแลย่ามาตลอดแต่ก็เจอเรื่องแปลกๆมาตลอดที่รักษาย่าอยู่ที่บ้านไม่นานหลังที่ย่าล้มป่วยผมเครียดมากแล้วในบ้านก็เกิดเรื่องแปลกๆบางทีรู้สึกวังเวงไปหมดย่าก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นผมรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยเหมือนใจจะขาดเลยครับงานก็ดรอปลงไม่มีพลังงานทำงานเลยต้องให้เพื่อนช่วยดูแลแทนตลอดกิจการอยู่ในภาวะเกือบล่มบางวันก็มานั่งร้องไห้หลังบันไดบ้านอยากจะฆ่าตัวตายรู้สึกเหมือนไม่มีความหมายไม่มีใครต้องการญาติพี่น้องก็คอยพูดกดดันไม่ช่วยแล้วแถมยังบ่นยิ่งพักหลังที่ย่ามีอาการไม่รู้เรื่องเหม่อลอยไม่รู้เรื่องอะไรแล้วบางทีย่าก็ยกมือขึ้นมากวักเรียกในบ้านเรียกใครก็ไม่รู้ทั้งที่ประตูบ้านก็ปิดอยู่ผมยืนอยู่คนละฝั่งเลยรู้สึกหวาดกลัวแปลกๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมันทำให้ผมยิ่งหดหู่ไปหมดแถมไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนผมไม่มีญาติพี่น้องคอยช่วยดูแลนะครับเพราะผมอยู่กันแค่2 คนกับย่าผมเคยจ้างพี่น้องย่ามาอยู่ด้วยแต่เขาก็อยู่ได้ไม่นานบอกว่าเหนื่อยผมก็เข้าใจครับว่าเหนื่อยจริงๆคนไข้ติดเตียงเขาเรียกเงินมาผมก็ให้ไม่ไหวจ่ายไม่ไหวเลยต้องดูแลเองขนาดจ่ายเงินผมยังต้องดูแลเองเลยครับก็เลยคิดว่าไม่จ้างดีกว่าเอาเงินมาซื้อของให้ย่าเถอะลดภาระค่าใช้จ่ายผมด้วยยิ่งนับวันความรู้สึกก็แย่ลงเรื่อยๆมีความคิดอยากจะผูกคอตายวันละหลายรอบแต่ก็มีแวบหนึ่งที่เข้ามาในหัวถ้าผมตายใครจะดูแลย่าบางคืนที่เฝ้าย่าก็แอบงีบฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมมาค่อมตัวแต่ผมนึกบทสวดมนต์ในใจผู้หญิงคนนั้นก็หายไป1 สัปดาห์ก่อนที่ย่าจะเสียผมฝันเห็นว่าย่ามาเดินอยู่ในบ้านมานั่งข้างๆแล้วก็กอดผมเป็นอย่างนี้ทุกคืนเลยจากนั้น3 วันผมก็ฝันว่าฟันหักฟันบนหักลงมาทั้งแผงคือตอนนั้นผมจัดฟันด้วยครับผมตกใจมากในฝันแล้วผมก็เห็นปู่ตรงเก้าอี้หวายใกล้ๆกับเตียงของย่าเห็นชัดเจนผมไม่ได้ฝันเห็นปู่มาหลายปีแล้วครับเหมือนเขามาเฝ้ารอกันอยู่เลยเช้ามาผมรีบโทรหาพ่อโทรหาลูกๆของย่าเพราะผมสังหรณ์แปลกๆว่าย่าจะไม่ไหวแล้วตอนนั้นผมไม่ได้พาย่าไปโรงพยาบาลนะครับเพราะตัวโรคของย่าคุณหมอเขาไม่รับแล้วตอนที่ย่ายังสามารถสื่อสารได้ย่าบอกกับผมว่าย่าไม่ไปไหนแล้วขอตายอยู่ที่บ้านไม่ไปโรงพยาบาลผมทำตามคำสั่งเสียสุดท้ายของย่าผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วครับแล้วก็มาถึงวันที่ย่าจากไปอย่างสงบผมรู้สึกเคว้งไปหมดทั้งที่มีพ่อมีลุงอยู่ข้างๆผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับจำได้เพียงว่าต้องทำงานศพของย่าด้วยตนเองย่าขอไว้เท่านี้ผมเลยตัดสินใจจัดงานศพที่วัดใกล้บ้านพอเสร็จงานศพในคืนแรกผมขับรถไปบ้านเพื่อนพอรู้สึกไม่ดีให้พ่อกับลุงเฝ้าศพย่าอยู่ที่วัดตอนที่อยู่ที่บ้านเพื่อนผมเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วแต่เข้าบ้านเพื่อนไม่ได้มันน่ากลัวมากครับมารออยู่หน้าบ้านหลังเสร็จงานศพคุณย่าผมได้นิมนต์พระ5 รูปไปสวดที่บ้านซึ่งมาสวดช่วงเย็นของวันเผาเลยตอนพระสวดเป็นคาถาที่ค่อนข้างสวดดังแบบจังหวะเร็วๆผมไม่เคยได้ยินมนต์แบบนี้มาก่อนแล้วตอนนั้นก็มีฝนตกฟ้าผ่าบอกตรงๆตอนนั้นโคตรน่ากลัวจริงๆยิ่งพระสวดดังขึ้นฟ้าก็แลบรัวๆฟ้าผ่าดังมากหลายครั้งเลยครับแต่พอพระสวดจบท้องฟ้ากลับแจ่มใสเฉยเลยคืนนั้นพ่อกับลุงและอาก็นอนกันที่บ้านผมเพื่อรอเก็บอัฐิของย่าในตอนเช้าแต่ผมไม่กล้านอนบ้านตัวเองเลยครับไม่นอนตั้งแต่ย่าเสียแล้วผมรู้สึกกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยไปนอนบ้านเพื่อนรุ่งเช้าผมกลับมาที่บ้าน
อาเล่าให้ฟังว่าประตูห้องข้างบนเมื่อคืนอาล็อกแล้วแต่มันหลุดออกเป็นไปได้ยังไงตอนนั้นผมก็ยังคิดว่าอาใส่กลอนไม่ดีเลยไม่ได้โทษผีโทษสางเพราะไม่คิดว่ามันจะมีพอเสร็จจากงานศพย่าก็เหลือผมคนเดียวที่อยู่ในบ้านผมไม่กล้านอนที่บ้านเลยครับกลัวย่าก็กลัวพ่อมาอยู่เป็นเพื่อนประมาณ1 อาทิตย์ผมก็อุ่นใจหน่อยกลับไปนอนบ้านบ้างแต่พอพ่อกลับต่างจังหวัดผมก็เก็บของไปอยู่บ้านเพื่อนชั่วคราวไม่กล้าอยู่คนเดียวช่วงที่พ่อไปมาผมก็นอนอยู่ห้องข้างบนพ่อนอนข้างล่างผมนอนที่บ้านก็โดนผีอำตลอดหายใจไม่ออกถ้าคืนไหนเปิดไฟก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคืนไหนนอนมืดๆเมื่อไหร่ผมจะโดนทุกทีมีคืนหนึ่งที่ผมกลับมานอนบ้านคนเดียวผมก็โดนอำอีกแล้วครับเห็นเต็มตาเลยครับผู้หญิงผมยาวชุดดำเอาผมมาฟาดที่หน้าผมพยายามจะลุกขึ้นแต่มันก็ไม่หลุดครับลุกไม่ได้ตอนนั้นพยายามจะปิดตาก็ปิดไม่ได้ผมเลยนึกถึงย่าในใจก็คิดให้ย่าช่วยด้วยช่วยผมด้วยพอผมหลุดผมรีบคว้าโทรศัพท์มาดูนาฬิกาตี 3กว่าผมจำได้แม่นเลยรีบกดโทรศัพท์หาเพื่อนทันทีนึกขึ้นได้เลยไปเปิดไฟแล้ววิ่งลงข้างล่างหยิบกระเป๋าสตางค์กับกุญแจรถเปิดประตูบ้านได้ผมถอยรถยนต์ชนประตูบ้านแบบไม่กลัวรถพังเลยครับไม่สนใจอะไรแล้วตอนนั้นคิดอย่างเดียวกูต้องไปจากตรงนี้ให้ได้คือกลัวมากๆตอนนั้นตุ๊กแกหลังบ้านก็ร้องคือมันน่ากลัวไปหมดผมช็อกไปยันเช้าเลยพอรุ่งสางผมออกไปใส่บาตรให้ย่ากับเจ้ากรรมนายเวรที่ผมเจอเมื่อคืนผมเลยตัดสินใจกลับไปบ้านกับเพื่อนเก็บข้าวของที่จำเป็นต้องใช้มาอยู่บ้านเพื่อนบ้านผมก็เลยไม่มีคนอยู่ช่วงหลังพ่อมาอยู่บ้านแต่ก็ไปมาเพราะว่าพ่อทำงานต่างจังหวัดทุกครั้งที่ผมกลับบ้านก็จะรู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ผมไปอยู่บ้านเพื่อนฝันเห็นย่าบ่อยๆย่ามากอดมาให้เห็นผมเลยจุดธูปบอกเจ้าที่ขออนุญาตขอให้ตายายที่นี่อนุญาตให้ย่ามาหาผมซึ่งเพื่อนผมก็โอเคเพราะค่อนข้างสนิทกันมากและเพื่อนผมก็ค่อนข้างสนิทกับย่าผมเหมือนกันผมรู้สึกดีขึ้นเพราะเพื่อนซื้อหมามาให้เลี้ยงแก้เศร้ามันช่วยผมได้เยอะมากขึ้นเลยครับและมีบางครั้งที่ผมพาหมากลับไปบ้านด้วยมันจะไปเห่าอยู่ที่หลังบ้านตรงบันไดเห่าแปลกๆเหมือนเห็นอะไรสักอย่างผมเลยพูดลอยๆไปว่าต่างคนต่างอยู่ผมจะทำบุญไปให้แต่ผมก็มั่นใจว่าไม่ใช่ย่าเลยพูดออกไปแบบนั้นหลังจากที่ผมย้ายมาอยู่บ้านเพื่อนแบบถาวรบ้านหลังนั้นผมก็เช่าทิ้งไว้ให้พ่ออยู่แล้วก็เก็บของไว้ด้วยพ่อบอกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างบางทีเวลาที่พ่ออาบน้ำยังได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กบ่อยๆและจะได้ยินเสียงช่วงกลางคืนจนเมื่อสัปดาห์ก่อนผมไปหาพี่ที่เขามีเซนส์มีจิตสัมผัสเนื่องจากผมเครียดแล้วอยากจะฆ่าตัวตายอย่างไร้สาเหตุเป็นแบบนี้มาประมาณ 3-4 เดือนหลังที่ผมย้ายออกมาจากบ้านและผมยังคงฝันเห็นผู้หญิงผมยาวชุดดำนั้นบ่อยๆผมเลยตัดสินใจนัดไปดูเรื่องทั่วๆไปในชีวิตแต่มันไม่เป็นแบบนั้นครับที่เขาสัมผัสถึงความเครียดในหัวผมอยากรู้ว่าย่าผมเป็นยังไงผมเลยเอารูปบ้านที่ผมถ่ายไปให้เขาดูถ่ายในบ้านหน้าบ้านหลังบ้านอยากรู้ว่าย่ายังอยู่ไหมพี่เขาบอกแค่ว่าย่าเป็นดวงวิญญาณที่ไม่ทุกข์ร้อนสงบแต่มันมีอะไรมากกว่านั้นในบ้านน้องข้างบนห้องเขามองเอ็มตลอดเลยนะผมพูดมาพร้อมกับพี่เขาเลยว่าผู้หญิงพี่เขาบอกลักษณะออกมาหมดผมยาวถึงพื้นเนื้อตัวสกปรกคือดำไปหมดเขากำลังทำให้ผมเหมือนเขาโดนใจให้ผมอยากฆ่าตัวตายใช่ครับผมเป็นแบบนั้นจริงๆมันแย่มากตอนนั้นผมร้องไห้เลยครับเพราะภาพที่มันเอาผมมาฟาดหน้ามันยังอยู่ในหัวผมอยู่เลยพี่เขาสื่อกับผู้หญิงคนนั้นว่าอยากได้บุญและอยากได้ผมไปอยู่เป็นเพื่อนด้วยเขาอยากให้ผมฆ่าตัวตายพี่เขาเลยแนะนำให้ผมย้ายออกจากบ้านนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่มีผลดีถ้ายังอยู่ต่อผมบอกพี่เขาไปว่าผมย้ายมาอยู่กับเพื่อนแต่ของผมยังอยู่ในบ้านนั้นอีกเยอะเลยซึ่งก็ไม่ได้เขาให้ผมย้ายเถอะพี่เขาบอกว่ามันพยายามทำให้เห็นว่ามีตัวตนตลอด
ใครมาอยู่ก็ไม่ได้หรอกบ้านหลังนี้ ยิ่งผมอายุวัยเข้าเบญจเพสด้วยแล้ว ยิ่งเห็นชัดเจนขึ้น ตอนนี้เขารู้แล้วว่าผมรู้แล้ว ก็ทำบุญเผื่อเขาบ้าง ให้เรียกว่าพี่สาวคนนั้นที่อยู่บนห้องทึบๆผมทำใจเรียกพี่สาวไม่ได้ครับ เพราะมันพยายามจะเอาผมไปอยู่ด้วย คือผมไม่โอเคเลยขอวิธีไล่ พี่เขาบอกว่าผมไล่เขาไม่ได้ เขาตายอยู่ตรงนั้น ตายมานานมากแล้ว เหมือนเป็นผีพาย เพราะเขาไปอยู่มาก่อนผมซะอีก อยู่มานานแล้ว พอเจอผมชอบทำบุญเช้าเขาก็จะได้กินไปด้วย ตรงหน้าบ้านจะมีพระเดินบิณฑบาตทุกเช้า ผมก็ใส่บาตรอยู่บ่อยๆพี่เขาเลยแนะนำให้ผมไปเอาฮู้ที่ศาลเจ้า ขอแบบฮู้กันผี ไม่งั้นก็ไปบูชาท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน จะได้ตามผมไม่ได้ หลังกลับมาจากบ้านพี่เขา ผมเห็นภาพผู้หญิงคนนั้นอยู่ในหัวตลอดเลย ปวดหลังไปหมด พอรุ่งเช้าเพื่อนผมมีคนรู้ข่าว ก็รีบขับรถมาต่างจังหวัด พาผมไปศาลเจ้า ไปเอาฮู้และไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาการทุกอย่างผมหายเหมือนเป็นปิดทิ้งเลยครับ ผมไม่เครียด ไม่ปวดหลัง ผมรู้สึกโล่งสบาย ภาพอีเจ๊ผมยาวนั้นออกจากหัวผมไปหมดเลย ผมพยายามนึกก็ไม่เห็น คือจะเห็นแค่ลางๆมาก จากที่เคยชัดเจนในหัวมาตลอด ผมกลับมาทำงาน ก็คิดงานได้ลื่นมาก ผมขอฮู้มา2 ชิ้น เอามาเผื่อพ่อผมด้วย จากนั้นผมก็พยายามทำบุญบ่อยๆ ทำบุญลงศพด้วย ปีนี้ทำไปเกือบ10 ครั้ง เพราะคิดว่าเงินของผมได้เป็นส่วนหนึ่งของเงินเดือนของเจ้าหน้าที่ในมูลนิธิด้วย เพราะตอนที่ย่าป่วย ผมใช้บริการรถมูลนิธิเป็นรถพยาบาลรับส่งย่าอยู่บ่อยๆ ตอนนี้ผมก็ภาวนาให้แค่ผมยังมีชีวิตต่อไปได้ กลางคืนก็สวดมนต์แผ่เมตตา และนี่คือเรื่องทั้งหมดของผมครับ พวกเธอเป็นเพียงนักศึกษาธรรมดาที่ต้องการทำงานหารายได้เสริมเพื่อใช้จ่ายในการศึกษา ชีวิตก็คงจะเรียบง่ายไม่ต่างจากนักศึกษาคนอื่น หากไม่มีเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างที่เกิดขึ้นในคืนหนึ่ง เมื่อพวกเธอกลับมาถึงหอพักในย่านชานเมืองหลังเลิกงานดึกดื่น เพียงแค่สายตาสังเกตเห็นร่างของชายแปลกหน้าใส่ชุดสีขาวนั่งรออยู่ที่ป้ายรถเมล์หน้าหอ แต่เมื่อพวกเธอขับรถเข้ามาใกล้ๆกลับไม่พบผู้ชายคนนั้นแล้วเรากลับหายวับไปในพริบตา และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สยองขวัญที่จะตามมา ในค่ำคืนวันนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวของคุณเดือนที่ส่งเข้ามาในอีเมลของรายการของเรากับเรื่องที่มีชื่อว่าเขาคือใครต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นตอนสมัยที่คุณเดือนยังคงเรียนอยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดและเรื่องราวนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้วณตอนนั้นคุณเดือนยังเรียนอยู่ชั้นปี 1มีอายุประมาณสัก18 ปีบ้านของคุณเดือนอยู่ที่ต่างอำเภอซึ่งวิทยาลัยที่เรียนนั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเขตเมืองการเดินทางมาเรียนในตอนเช้าจะต้องนั่งรถเมล์มาใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงจากนั้นต้องนั่งรถมาอีก1 ต่อกว่าจะถึงวิทยาลัยที่เรียนเวลากลับก็นั่งรถตู้รับส่งก็คือกว่าจะถึงบ้านก็เลยเวลาประมาณสัก3 ทุ่มกว่าเข้าไปแล้วณตอนนั้นเองฐานะของทั้งบ้านคุณเดือนก็ไม่ค่อยดีเดือนเลยตัดสินใจย้ายมาอยู่หอพักรวมกับเพื่อนอีก3 คนก็รวมเดือนด้วยก็เป็น4 คนพอดีต้องบอกก่อนนะครับว่าหอพักนี้ตอนนั้นเป็นหอพักสตรีคนมาอยู่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่สภาพหอเป็นตึกมี3 ชั้นเดือนกับเพื่อนก็ได้อยู่ที่ห้องหมายเลข303ห้องนั้นก็กว้างพอสมควรเดือนกับเพื่อนนั้นต้องทำงานพิเศษเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าหอและค่าเรียนคือพวกเราเนี่ยจะพยายามหาเงินส่งตัวเองเรียนกันเองพอจะพูดถึงฐานะทางบ้านของพวกเราตอนนั้นก็คือรับจ้างทั่วไปและยังมีน้องที่เรียนอยู่ประถมอยู่ด้วย
พวกเราตกลงไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งซึ่งร้านนั้นอยู่ในตัวเมืองแต่หอพักของพวกเราอยู่ย่านชานเมืองแต่ตอนนั้นพวกเรามีรถมอเตอร์ไซค์อยู่1 คันเดือนและเพื่อนก็อาจสี่ไปทำงานกันทุกวันคือพวกเราจะเลิกเรียนประมาณสัก6 โมงเย็นและเดินทางไปเข้างานตอนประมาณ1 ทุ่มและกว่าจะเลิกงานก็เลยเวลาเข้าไปตี 1กว่าและต้องใช้เวลาในการเดินทางกลับมาที่หอก็เป็นแบบนี้ทุกๆวันมีวันหนึ่งหลังจากที่ตัวของเดือนเองและเพื่อนๆเลิกงานก็เดินทางกลับมาหอตามปกติช่วงนั้นเวลาประมาณเกือบตี 2เห็นจะได้บริเวณหอพักก็จะติดอยู่กับถนนใหญ่4 เลนก่อนจะถึงหอก็จะมีสะพานข้ามไปยังสนามบินของตัวจังหวัดหน้าหอพักก็จะมีป้ายรถเมล์อยู่คืนวันนั้นเดือนนั่งอยู่ด้านหน้าเพื่อนอีกคนที่ชื่อหมวยเป็นคนขับและก็จะมีเกดกับนุ้ยนั่งมาอยู่ข้างหลังรวมกันเป็น4 คนขับรถมาใกล้จะถึงหอแล้วจากสะพานถึงหน้าหอห่างกันประมาณ3 ต้นเสาไฟเพื่อนสังเกตเห็นว่าที่ป้ายรถเมล์หน้าหอมีชายวัยรุ่นใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีขาวนั่งอยู่และเหมือนเขาเห็นว่ามีรถของพวกเรามาเขาก็ขยับตัวนิดนึงแต่ตอนนั้นเดือนมองเห็นจากไกลๆก็เลยบอกเพื่อนว่าใครมานั่งที่ป้ายรถเมล์เขามาหาใครในหอเราหรือเปล่าเพื่อนก็สังเกตเห็นแต่พอขับรถเข้าไปใกล้ๆหน้าหอทุกคนก็ตกใจงงกันเลยเพราะผู้ชายที่เราเห็นเมื่อกี้เขาหายไปไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นเลยหายไปไหนแค่ในเวลาแค่ชั่วพริบตาเท่านั้นเองเรื่องนี้เดือนและเพื่อนๆก็เก็บความสงสัยไว้กะว่าพรุ่งนี้เช้าจะไปถามคนในหอว่านัดผู้ชายมาหากันหรือเปล่าเพราะเรื่องอย่างนี้หอสตรีเขาห้ามผู้ชายเข้าอยู่แล้วและอีกอย่างเวลาตี 2มีแต่พวกเดือนและเพื่อนเท่านั้นที่มีกุญแจเข้าออกได้เพราะพวกเราขอยายเจ้าของหอไว้ว่าต้องเลิกงานดึกพวกเราก็เข้าไปในหอนอนกันนอนไปได้สักพักเพื่อนของเดือนที่ชื่อเกดกับนุ้ยก็สะกิดแล้วก็กระซิบว่าได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นเหมือนลากรถกันอยู่ทางเดินหน้าห้องเหมือนมีเด็กหลายคนด้วยแต่พี่คะเดือนกับหมวยไม่ได้ยินเลยและหอของเรานั้นก็ไม่มีเด็กด้วยตอนนั้นในใจคิดว่าตี 3กว่าใครจะมาวิ่งให้ได้ยินณตอนนั้นเองเกดกับนุ้ยก็มีอาการกลัวมากซึ่งปกติแล้วเขาจะพยายามไม่อยู่ห้องกันตามลำพังกันอยู่แล้วแต่เดือนไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ยินพวกเราก็ไม่ได้ลุกมาดูนะเพราะไม่มีใครกล้าลุกนอนคิดกันไปต่างๆนานาสักพักคราวนี้พวกเราทั้ง4 คนได้ยินเสียงก๊อกในห้องน้ำมันเปิดน้ำและไหลเองซึ่งตอนนั้นน้ำมันไหลแรงมากทั้งที่พวกเรานอนกันอยู่บนเตียงไม่มีใครเข้าห้องน้ำเลยตอนนั้นเองคืออยากจะร้องออกมามากๆแต่ด้วยความสงสัยมันมากกว่าความกลัวพวกเราก็ตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงพร้อมกันและเป็นเดือนที่เดินนำเข้าไปในห้องน้ำและเอื้อมมือไปผลักประตูพอประตูเปิดเท่านั้นเสียงน้ำไหลไม่มีรอยน้ำล้นไม่มีอะไรในห้องน้ำแม้แต่น้ำในอ่างยังนิ่งสนิทไม่ขยับไหวติงแล้วเสียงเมื่อกี้เสียงที่มันเกิดขึ้นเสียงที่มันได้ยินมันคืออะไรทีนี้พวกเราทั้ง4 คนรีบกลับมาที่เตียงนอนเลยทันทีล้มตัวลงนอนพร้อมกับหลับตาด้วยความกลัวแต่เดือนก็ปลอบใจเพื่อนๆไปว่าไม่มีอะไรอาจเป็นเสียงสะท้อนจากข้างห้องแล้วก็ปลอบใจตัวเองไปด้วยคือณตอนนั้นในห้องก็ปิดไฟหมดหน้าห้องซึ่งเป็นทางเดินก็เปิดไฟสว่างๆไว้กระจกบานเกล็ดของห้องก็จะมีอยู่บานหนึ่งที่มันแตกก็จะมองเห็นหน้าห้องว่ามีใครเดินผ่านไปบ้างเดือนก็สังเกตเห็นเป็นผู้ชายใส่ชุดสีขาวคล้ายๆเสื้อชั้นในของตำรวจเหมือนเขาลอยช้าๆผ่านหน้าห้องไปเพื่อนก็รู้แล้วว่าต้องไม่ใช่คนแน่นอนเพราะไม่มีเสียงเดินก็ได้แต่ข่มตานอนแล้วก็เผลอหลับไปจนเช้า
พอพวกเราทั้ง4 คนตื่นขึ้นมารีบลงไปถามคุณยายเจ้าของหอทันทียายก็บอกว่าไม่น่ามีอะไรนะแต่จู่ๆระหว่างที่เรากำลังจะเดินกลับไปที่ห้องคุณยายก็พูดออกมาว่าสงสัยน่าจะเป็นลูกของคุณยายเขามาตรวจหอเขามั้งลูกของคุณยายเป็นตำรวจพวกเราก็เบาใจไปแต่ก็ยังไม่หมดข้อสงสัยก็เลยไปถามป้าขายข้าวหน้าหออีกทีนึงป้าแกก็บอกว่าเห็นกันจริงๆหรอคือเมื่อวานตอนหัวค่ำเนี่ยมีชายวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเขาโดนลวดที่มีคนขึงไว้กับสะพานบาดคอจนเสียชีวิตและเขาใส่เสื้อสีขาวอย่างที่เดือนเห็นตอนกลางคืนป้าแกก็บอกว่าเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาตายแล้วมั้งรอยรถที่เขาล้มไปข้างๆทางยังมีรอยเลือดสดๆอยู่เลยส่วนเสียงเด็กที่ได้ยินอาจเป็นวิญญาณของเด็กๆที่อาจถูกนักศึกษาวัยรุ่นที่ไม่พร้อมทำแท้งทิ้งไว้ในหอนี้หรือเปล่าและที่ช็อกที่สุดที่เจ้าของหอไม่ยอมบอกพวกเรานั่นก็คือลูกชายของแกที่ว่าเป็นตำรวจมาตรวจหอนั้นความจริงแล้วเขาตายไปตั้งหลายปีแล้วประสบอุบัติเหตุและหอพักนี้เขาก็เป็นคนออกแบบเองและถ้าเป็นที่ของเขาคงจะมีความเป็นห่วงที่ตัวเองรวมทั้งคนที่อยู่ในหอและคนที่เป็นแม่และป้าแกก็ยังเล่าให้ฟังอีกว่ามีคนเห็นแกบ่อยอยู่จริงเหมือนกันบางทีก็เดินตรงที่ลานจอดรถบ้างตรงส่วนหน้าของตึกบ้างเหมือนเขายังคงเดินตรวจตราคอยดูแลของเขาอยู่เรื่องก็มีประมาณนี้และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับขอขอบคุณคุณเดือนเจ้าของเรื่องเขาคือใครเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรงแรมแห่งหนึ่งที่มีเหตุการณ์ประหลาดและน่ากลัวเกิดขึ้นหลายครั้งเช่นร่างผีปรากฏต่อหน้านักท่องเที่ยวเสียงประหลาดที่ดังขึ้นในห้องพักร่างคนเดินทะลุประตูได้ทำให้สงสัยว่าโรงแรมนี้อาจมีผีสิงจนผู้บริหารโรงแรมต้องลาออกในที่สุดเนื่องจากไม่อยากพบเหตุการณ์น่ากลัวเหล่านี้อีกค่ำคืนนี้เราจะไปกันที่เรื่องของคุณเจตกับเรื่องโรงแรมเฮียนเรื่องราวทั้งหมดที่จะเล่าให้ฟังต่อจากนี้เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาสมัยที่ผมยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารในโรงแรมแห่งหนึ่งโรงแรมแห่งนี้ต้องถือว่าเป็นโรงแรมระดับ5 ดาวเป็นตึกใหญ่โตมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแต่ส่วนใหญ่แขกที่มาพักมักจะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นกรุ๊ปจากต่างประเทศโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรีแค่ข้ามถนนไปก็สามารถลงไปที่ชายหาดได้เลยเรื่องทั้งหมดที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังเกิดขึ้นกับบุคคลหลายกลุ่มหลายเหตุการณ์เพียงแต่ทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในโรงแรมนี้ทั้งสิ้นเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกที่ผมได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวชาวซีเรียคู่หนึ่งทั้งคู่ลงมาโวยวายที่เคาน์เตอร์ล็อบบี้เพื่อขอย้ายห้องในกลางดึกผมหลังจากที่ได้ยินได้ฟังเรื่องทั้งหมดจึงอนุญาตให้เปลี่ยนห้องภายในคืนนั้นทันทีเรื่องทั้งหมดก็มีอยู่ว่าหลังจากที่ทั้งคู่ไปเที่ยวกันมาทั้งวันกลับมาก็ค่ำแล้วประมาณ4 ทุ่มกว่าได้ทั้งคู่หลังจากอาบน้ำทำทุกอย่างเสร็จสิ้นเตรียมตัวที่จะเข้านอนในเวลาเกือบจะเที่ยงคืนหลังจากที่เคลิ้มกันอยู่บนเตียงทั้งคู่ได้ยินเสียงเปิดน้ำดังออกมาจากห้องน้ำซึ่งไม่มีใครอยู่ตามมาด้วยเสียงของการสะบัดผ้าเช็ดตัวดังปรึบปรับปรึบปรับทั้งสองคนเล่าให้ฟังว่าต่างคนต่างมองหน้ากันแต่ยังไม่ทันคิดจะพูดอะไรออกมาก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากภายในห้องน้ำเป็นเสียงของผู้ชายที่กำลังพูดอะไรสักอย่างซึ่งแฝงไว้ด้วยความตระหนกตกใจเป็นอย่างมากทั้งสองคนพยายามจับใจความที่ชายคนนั้นกำลังพูดอยู่แต่ว่าฟังไม่ค่อยถนัดนักเนื่องจากน้ำเสียงของชายคนนั้นสั่นเทาแต่จับใจความได้ว่าภาษาที่พูดนั้นคือภาษาอังกฤษ
ทั้งคู่ตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงเดินตรงไปที่ประตูห้องน้ำในขณะที่เสียงเปิดน้ำจากห้องน้ำก็คงดังอยู่แต่พอเปิดประตูเข้าไปทุกอย่างกลับเงียบงันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทั้งสองคนเริ่มหวั่นไหวกับสิ่งที่เพิ่งเผชิญมาแต่ก็พยายามทำใจหันหลังกลับไปที่เตียงเพื่อจะเดินไปนอนแต่ในจังหวะที่กำลังจะถึงเตียงนั้นประตูห้องน้ำก็ถูกผลักออกมาจากภายในเสียงดังปั้งทั้งคู่หันกลับไปยังมองอย่างรวดเร็วเพราะว่าคล้อยหลังมาไม่กี่ก้าวเท่านั้นเองสิ่งที่เห็นคือภาพของชายชาวตะวันตกผมสีทองมือขวาใช้ผ้าชุบน้ำก็คือผ้าเช็ดตัวนั่นแหละอุดไว้ที่ใบหน้าข้างหนึ่งเหมือนอุดจมูกออกมาจากห้องน้ำแล้วก็วิ่งออกไปจากห้องทันทีโดยวิ่งทะลุประตูออกไปเลยทั้งสองคนช็อกกับภาพที่เห็นถึงกับเข่าอ่อนอยู่ตรงปลายเตียงนั่นเองหลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็อนุญาตให้เขาเปลี่ยนห้องใหม่ทันทีโดยไม่คิดเงินแขกทั้งสองท่านนั้นนี่คือเหตุการณ์แรกที่ผมได้รับการร้องเรียนเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังตอนท้ายนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรงแรมนี้มาก่อนเหตุการณ์ต่อมาหลังจากเหตุการณ์แรกแค่ไม่กี่เดือนผมก็ได้รับรีพอร์ตอีกครั้งเกี่ยวกับการที่นักท่องเที่ยวขอเช็คเอาท์ด่วนในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนนิดๆผู้จัดการเล่าให้ผมฟังว่ามีแขก4 ท่านเป็นนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันลงมาโวยวายหลังจากกลับเข้ามาที่โรงแรมแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปไม่ถึง5 นาทีทั้ง4 คนลงลิฟต์มาใหม่หน้าตาตื่นโวยวายต่างคนต่างแย่งกันพูดที่เคาน์เตอร์ล็อบบี้จนฟังแทบไม่ได้สับใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงจึงจะเข้าใจเรื่องทุกอย่างทั้ง4 ท่านเล่าให้ฟังว่าเขากลับเข้ามาในโรงแรมประมาณเกือบเที่ยงคืนตรงไปที่ลิฟต์เพื่อขึ้นไปพักผ่อนตามห้องของตนระหว่างที่ลิฟต์เปิดอยู่นั้นทั้ง4 คนได้ก้าวเข้าไปในตัวลิฟต์พอหันหลังมากำลังจะกดลิฟต์ก็มีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งเดินเข้ามาเพื่อขอขึ้นลิฟต์ด้วยทั้งคู่นั้นเป็นชาวตะวันตกแน่นอนทั้ง4 คนจึงเปิดลิฟต์รอแล้วกดลิฟต์ขึ้นไปพร้อมกันโดยที่4 คนแรกนั้นกดลิฟต์ที่ชั้น4แต่ชาวตะวันตกทั้งคู่ไม่ได้กดเลือกชั้นใดทั้งสิ้นเพียงแต่หันมายิ้มให้คนทั้ง4หลังจากที่ลิฟต์เปิดที่ชั้น4ทั้ง6 คนก็ก้าวออกมาจากลิฟต์โดยมีชาวตะวันตกที่เข้ามาภายหลังเป็นคู่ที่เดินนำหน้าชายทั้ง4 คนก็คิดว่าทั้งคู่นั้นน่าจะพักชั้นเดียวกันจึงเดินตามมาติดๆน่าจะห่างกันแค่1.5 เมตรเท่านั้นก่อนที่ทั้ง4 คนจะถึงห้องของตัวเองนั้นห่างไปแค่ 2-3 ห้องแขกชาวตะวันตกทั้งคู่ก็เลี้ยวเข้าห้องที่อยู่ข้างๆกับห้องแขกทั้ง4 คนแต่เลี้ยวเข้าไปโดยไม่เอาคีย์การ์ดแตะประตูโดยทั่วๆไปแต่คือเดินทะลุประตูเข้าไปเลยภาพที่เห็นทำเอาทั้ง4 คนต้องหันหลังกลับวิ่งไปที่ลิฟต์เพื่อลงไปโวยวายข้างล่างนั่นเองภายหลังผมได้มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในลิฟต์ก็เห็นแขกทั้ง4 คนเข้าไปในลิฟต์จริงกำลังจะปิดลิฟต์แต่ก็เปิดลิฟต์ใหม่แล้วก็ปิดลงโดยไม่เห็นนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกตามที่4 คนนั้นบอกแม้แต่น้อยหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเป็นเสียงสะท้อนจากผู้ที่มาพักผมได้มีโอกาสรับฟังเรื่องราวทั้งหมดจากเจ้าตัวเองแขกท่านนี้เป็นช่างภาพอิสระมาจากประเทศเดนมาร์กมาที่จังหวัดนี้เพราะต้องการถ่ายรูปไปลงเว็บไซต์ของเขาเองแต่สิ่งที่เขาประสบกับโรงแรมของผมนี้ก็คือระหว่างที่กำลังหลับอยู่ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินมาภายในห้องรอบๆเตียงพร้อมกับเสียงสะอื้นไห้ไม่ถึงกับร้องไห้นะครับแค่สะอื้นตอนแรกชายคนนี้ก็บอกว่าเขาก็นึกว่าตัวเขาฝันแต่เสียงที่ได้ยินนั้นกลับชัดเจนมากขึ้นจนมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังทิ้งน้ำหนักตัวลงบนที่นอนข้างๆตัวเขาที่กำลังนอนหลับอยู่จึงตัดสินใจลืมตาจ้องมองภาพที่เห็นก็คือชายวัยกลางคนคนหนึ่งลักษณะเป็นชาวตะวันตกเช่นเดียวกับเขากำลังนั่งก้มหน้าอยู่ข้างๆตัวเขาบนเตียงนั่นแหละพร้อมกับสะอื้นไห้เบาๆในแวบแรกช่างภาพอิสระท่านนี้ก็ถึงกับตกใจตัวแข็งแต่แค่เอกใจเดียว
ชายวัยกลางคนนั้นที่นั่งอยู่บนเตียงก็พูดออกมาเบาๆว่า Help me I want to go home ซึ่งก็แปลได้ว่าช่วยผมด้วยผมอยากกลับบ้านช่างภาพอิสระผู้นี้ทั้งตกใจกลัวและหดหู่ใจแต่เขาพยายามหลับตาฝืนใจหลับต่อไปโดยที่เสียงนี้ดังประมาณ 4-5 ครั้งแล้วก็เงียบไปอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรปภ.ของผมนี่เองก่อนที่เขาจะลาออกผมเป็นคนคุยกับเขาด้วยตัวเองถึงสาเหตุของการลาออกเขาก็เล่าประสบการณ์ที่เพิ่งประสบมาให้ผมฟังช่วงหนึ่งเวลาประมาณตี 4ช่วงเวลานั้นไม่ค่อยจะมีคนในโรงแรมมากนักรปภ.ผู้นี้รู้สึกปวดท้องเบาจึงเดินเข้าห้องน้ำบริเวณชั้นล่างของโรงแรมระหว่างที่เขากำลังปฏิบัติภารกิจส่วนตัวอยู่นั้นคือยืนปัสสาวะก็ต้องหันหน้าเข้ากำแพงรู้สึกว่าภายในห้องน้ำเบื้องหลังที่มีโถนั่งเป็นชักโครกมีเสียงกดน้ำนั่นก็แสดงว่ามีคนกำลังใช้ห้องน้ำอยู่ขณะที่รปภ.ผู้นั้นยังไม่ทันเสร็จภารกิจของตัวเองก็มีเสียงเปิดประตูดังแกรกและมีชายคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องน้ำซึ่งรปภ.ก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ชายคนนั้นก็เดินตรงไปที่อ่างล้างหน้าแล้วก็ก้มหน้าล้างมือรปภ.หลังจากเสร็จธุระแล้วก็ต้องเดินผ่านชายคนนั้นเพื่อจะออกจากประตูห้องน้ำแต่สิ่งที่รปภ.ผู้นี้ต้องหางานใหม่ก็คือระหว่างที่เขาเดินผ่านชายคนนั้นเพราะต้องผ่านกับกระจกที่อยู่ตรงอ่างล้างมือรปภ.ผู้นั้นเห็นเงาตัวเองในกระจกแต่ว่าไม่เห็นเงาผู้ชายอีกคนที่กำลังยืนล้างมืออยู่ซึ่งห่างออกเขาไม่ถึง5 ก้าวเท่านั้นทำให้รปภ.ผู้นี้ถึงกับสติแตกและมาขอลาออกจากงานในทันทีและเหตุการณ์สุดท้ายที่ทำให้ผมตัดสินใจลาออกจากโรงแรมแห่งนี้ก็คือบ่ายวันหนึ่งผมกำลังเคลียร์เอกสารอยู่ในห้องประชุมซึ่งด้านหลังของหัวโต๊ะประชุมยาวนั้นเป็นหน้าต่างบานใหญ่แต่ว่าวันนั้นไม่ได้มีการประชุมใดๆทั้งสิ้นม่านจึงเปิดอยู่ในขณะที่ผมกำลังเคลียร์เอกสารใกล้เสร็จหมดทุกอย่างกำลังจะเงยหน้าลุกขึ้นจากโต๊ะสายตาผมเห็นร่าง2-3ร่างกระโดดผ่านกระจกแต่ชั้นที่ผมอยู่นั้นชั้น17นะครับผมไม่ได้ตาฝาดไปแน่นอนแดดเปรี้ยงๆขนาดนั้นผมเห็นชัดเจนว่ามีคนลอยผ่านลงไปจากชั้นที่ผมอยู่ผมรีบโทรศัพท์ลงไปติดต่อข้างล่างทันทีให้หน่วยซีเคียวไปดูแต่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีใครกระโดดตึกไม่มีใครหล่นมาทั้งนั้นผมก็ลองไปคิดด้วยตัวเองสรุปว่าภาพนั้นผมเห็นอยู่คนเดียวอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าจะเฉลยตอนหลังโรงแรมแห่งนี้ก่อนที่ผมจะเข้ามาทำงานที่นี่เคยเกิดไฟไหม้ใหญ่มีนักท่องเที่ยวและแขกที่เข้ามาพักที่นี่เสียชีวิตอยู่หลายคนเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนั้นเป็นข่าวดังอยู่พอสมควรทีเดียวแล้วทางโรงแรมก็ถูกปิดปรับปรุงอยู่นานจนผมเข้ามาทำงานผมสรุปกับตัวเองว่าดวงวิญญาณทั้งหลายที่ยังคงวนเวียนอยู่ไม่ว่าจะเป็นชายที่เอาผ้าปิดจมูกอาจเกิดขึ้นในขณะที่กำลังเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนั้นรวมทั้งอีกหลายดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้ออกจากโรงแรมแห่งนี้แต่ทุกวันนี้ผมออกมาทำงานอิสระเป็นส่วนตัวแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับขอขอบคุณคุณเจตกับเรื่องโรงแรมเฮียนเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของจังหวัดพิจิตรเมื่อประมาณ20 กว่าปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับการสังหารหญิงสาวลูกสาวของกำนันอย่างป่าเถื่อนและน่าสะพรึงกลัวร่างกายของเธอถูกทรมานอย่างโหดร้ายลำไส้ถูกผ่าออกจากท้องแล้วมาแขวนไว้บนต้นไม้มีรอยขีดกากบาทบนหน้าผากเหมือนถูกสะกดวิญญาณเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความสะพรึงกลัวและหวาดระแวงให้แก่ชาวบ้านโดยผีของหญิงสาว
ปรากฏกายให้เห็นอยู่หลายครั้งในสภาพที่สยดสยองและข้ามควรหาคนที่ฆ่าตนเรื่องนี้คุณผอมได้เล่าไว้ในรายการ The Shock เมื่อหลายปีมาแล้วครับเรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิจิตรเกิดขึ้นเมื่อราวๆ20 กว่าปีที่ผ่านมาในหมู่บ้านที่คุณผอมอยู่นั้นจะมีหญิงสาวอยู่คนหนึ่งเขาเป็นรุ่นพี่ของคุณผอมมีชื่อว่าหญิงเป็นลูกสาวของกำนันพี่หญิงเป็นคนสวยมากแต่เป็นสาวแก่ที่ยังไม่มีสามีอายุก็30 กว่าปีแล้วและด้วยความที่แกเป็นคนสวยหน้าตาดีจะมีหนุ่มๆระแวกนั้นคนแก่บ้างคนหนุ่มบ้างแวะเวียนมาจีบแกเป็นประจำแต่พี่หญิงก็ไม่เคยสนใจใครต่อมาทางเกษตรอำเภอได้ส่งข้าราชการมาดูทำเลที่จะทำฝายทำคลองส่งน้ำเข้านาพอตกกลางคืนก็มานอนค้างที่บ้านของกำนันแล้วได้รู้จักกับพี่หญิงก็ชอบคอกับเกษตรอำเภอระยะเวลาผ่านไปพี่หญิงกับเกษตรอำเภอคนนี้ก็ตกลงใจที่จะแต่งงานกันแต่ก่อนที่จะถึงงานแต่งสักประมาณ1 เดือนก็มีคนที่เคยจีบพี่หญิงแต่พี่หญิงไม่สนใจตอนนั้นเขาเล่ากันว่าตอนเย็นก่อนที่จะเกิดเรื่องกับพี่หญิงมีผู้ชายขี่จักรยานมาหาที่หน้าบ้านเรียกพี่หญิงออกไปคุยตรงรั้วหน้าบ้านพอเวลาประมาณสัก2 ทุ่มพี่หญิงก็ขี่จักรยานออกจากบ้านไปแม่พี่หญิงก็ถามว่าจะไปไหนละนั่นดึกดื่นพี่หญิงก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนหน่อยอยู่ที่ท่าข้ามที่อยู่เลยจากบ้านพี่หญิงไปประมาณ1 กิโลหลังจากนั้นพี่หญิงก็หายตัวไปเลยทุกคนก็ออกตามหาตั้งแต่คืนนั้นพ่อของพี่หญิงก็เป็นกำนันก็พาลูกน้องพรรคพวกตามหาแต่หายังไงก็หาไม่เจอจากบ้านไปท่าข้ามก็กิโลกว่าซ้ายมือเป็นป่าไผ่ขวามือเป็นทุ่งนาโล่งๆหาจนหมดปัญญาก็ยังหาไม่เจอเช้ามาตำรวจก็มาช่วยหาแต่ก็หาไม่เจอชาวบ้านก็แนะนำให้ไปหาหมอดูร่างทรงตอนนั้นก็คิดว่าพี่หญิงอาจจะถูกฉุดไปแต่พอได้ไปถามร่างทรงที่น่าเชื่อถือคนหนึ่งเขาก็บอกว่าให้กลับไปหาใหม่ที่ป่าไผ่กลับไปอีกครั้งคราวนี้จะเจอคนในหมู่บ้านก็เริ่มใจคอไม่ดีแม่พี่หญิงเป็นลมไปเลยแล้วก็พากันกลับไปคราวนี้เดินลึกเข้าไปอีกนิดนึงป่าไผ่จะลาดลงไปและจะเป็นคลองผักตบชวารกๆปรากฏว่าเจอศพของพี่หญิงที่ท่อนบนเปลือยท่อนล่างใส่วัตถุเหมือนเดิมและตั้งแต่ใต้ลำคอจนถึงท้องน้อยโดนถูกผ่าออกแล้วก็เอาลำไส้ไปแขวนไว้บนต้นไผ่กระจัดกระจายอยู่ 2-3 จุดชาวบ้านที่เห็นก็เอากระสอบห่อศพแล้วก็หามกันออกมาแม่ของผู้หญิงก็เป็นลมอีก 2-3 รอบสงสารลูกแล้วก็หากันว่าใครกันนะที่ทำกันได้ถึงขนาดนี้แต่พอตำรวจมาชันสูตรก็ไม่มีร่องรอยของการข่มขืนคือฆ่าเฉยๆเลยแล้วตรงหน้าผากก็มีรอยขีดเป็นกากบาทไว้เหมือนสะกดวิญญาณไว้ด้วยตอนนั้นบ้านนอกเมื่อ20 กว่าปีก่อน2-3 ทุ่มมันมืดมากไฟฟ้ารายทางก็ไม่มีลุงคนหนึ่งที่จะไปจับกบจับเขียดเป็นประจำชื่อว่าลุงสอนแกก็ขี่จักรยานของแกไปร้องเพลงไปตามทางพอผ่านดงไผ่ที่พี่หญิงตายแกก็ไม่ได้คิดอะไรพอผ่านมานิดเดียวแกก็ได้ยินเสียงคนเรียกว่าน้าซ้อนน้าซ้อนน้าซ้อนเอ้ยลุงซ้อนก็อยู่จักรยานหันไปดูแกเห็นผู้หญิงเดินโซซัสโซเซออกมาจากดงไผ่ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยตั้งแต่คอหอยลงมาถึงท้องน้อยแหวกเป็นโพรงไม่มีอะไรทั้งนั้นยืนตัวขาวซีดแล้วก็เรียกแกแล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่าน้าซ้อนช่วยหาคนที่ฆ่าฉันหน่อยพอลุงซ้อนเห็นแบบนั้นก็ทิ้งจักรยานแล้วก็วิ่งหลังจากนั้นก็มีคนมาถามแกว่าเรื่องราวเป็นยังไงแต่เขาก็ไม่ค่อยเชื่อกัน
เพราะลุงซ้อนแกเป็นคนขี้เมาพอแม่พี่หญิงรู้ว่าลูกสาวเป็นผีมาหลอกคน แกก็เป็นลมไปอีกเพราะว่าสงสารลูกต่อมาก็เป็นพวกผู้ใหญ่บ้านเข้าไปงานประชุมที่อำเภอกันมาขากลับก็นั่งมอไซค์ซ้อนสองมา2 คันก่อนจะมาถึงป่าไผ่สัก 4-5 เมตรอยู่ๆไฟหน้ารถก็ดับพร้อมกันทั้ง2 คันแกก็จอดดูว่าทำไมไฟมันขาดแล้วคนที่อยู่ซ้อนท้ายข้างหลังก็ลงมาจากรถมวนยาเส้นแล้วจะสูบคนที่ดูรถก็ดูรถไปแต่พอจุดบุหรี่หางตาก็เห็นขาคนอยู่ที่ระดับคอแกก็แงะขึ้นไปดูข้างบนก็ไม่มีอะไรแล้วทั้ง4 คนก็ตัดสินใจขับไปแบบไม่มีไฟหน้าแต่พอสตาร์ทเครื่องกำลังจะไปก็ได้ยินเสียงของหล่นดังเพลกตอนนั้นไม่มีใครพูดอะไรแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดจากที่สูงลงมาว่าเก็บให้กูหน่อยทั้ง4 คนก็หันไปทางเสียงที่พูดก็ไม่มีอะไรแต่ที่พื้นที่มีแสงจันทร์ส่องมาก็เห็นเป็นลำไส้กองอยู่ที่พื้นมีหนอนเต็มไปหมดแล้วก็มีลุงคนหนึ่งพูดขึ้นว่านี่เองที่หล่นลงมาจนมีคนหนึ่งคิดได้ว่าพี่หญิงตายตรงนี้แล้วก็ได้ยินเสียงคนกระโดดลงไปทุ่งนาตรงข้ามของป่าไผ่จากนั้นก็มีเสียงวิ่งทั้ง4 คนก็รีบขับรถออกจากตรงนั้นเลยต่อมามีอยู่วันพระหนึ่งเป็นวันพระใหญ่มีคนบ้าคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านนี้จะกินนอนอยู่ที่ศาลารอรถอายุประมาณ40 กว่าได้เป็นใครก็ไม่รู้อยู่มานานแล้วอยู่ๆคนบ้าคนนี้ซึ่งปกติพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเที่ยวเดินขอข้าวกินมาวันพระนี้ประมาณ4 โมงเย็นก็วิ่งไปตามริมถนนแล้วก็ตะโกนว่าคืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมาคืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมาพอมาถึงหน้าบ้านกำนันคนบ้าคนนี้ก็เกาะโล้ขย่มใหญ่เลยแล้วก็บอกว่าคืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมานะไอ้หญิงคิดถึงบ้านแล้วคนบ้าก็วิ่งต่อไปคนในหมู่บ้านก็งงว่าทำไมคนบ้ามันพูดได้ล่ะปกติจะคุยกันไม่รู้เรื่องปรากฏว่าคืนนั้นคนในหมู่บ้านใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่ทุกคนก็กลัวกันไว้ก่อนวัยรุ่นที่เคยไปจีบสาวขับรถเล่นก็ไม่มีใครออกจากบ้านคืนนั้นเงียบพวกที่เคยตั้งวงกินเหล้าตั้งวงเล่นไพ่ก็เงียบร้านค้าก็ปิดเร็วทุกคนรู้สึกกลัวกันหมดพอดึกๆเกือบเที่ยงคืนก็มีเสียงหมาหอนมาตั้งแต่ท้ายหมู่บ้านจนมาถึงป่าไผ่พอมาถึงป่าไผ่ก็เงียบไปพอหอนไปได้สักพักหนึ่งก็มีเสียงคนลากของมาเสียงลากนั้นดังชัดเจนมากเพราะว่าเสียงอย่างอื่นมันเงียบไปหมดมีเสียงลากมาเรื่อยๆทุกคนก็สงสัยก็แอบดูกันแล้วก็เห็นผู้หญิงข้างบนเปลือยข้างล่างใส่ผ้าถุงสีดำเดินตีนเปล่าลากกระสอบมาด้วยพอลากมาถึงก็ก้มลงมือหนึ่งคว้าของที่อยู่ในกระสอบออกมาสิ่งที่ออกมาจากกระสอบเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่มีหัวเอาออกมายืนเคียงข้างกันแล้วก็ร้องโหยหวนส่วนร่างที่ไม่มีหัวก็ยกมือขึ้นโบกไปมาผู้คนในหมู่บ้านก็กลัวกันไปหมดกลัวว่าภาพนี้เมื่อไหร่มันจะหายไปสักพักหนึ่ง2 ร่างนี้ก็พากันเดินไปทางบ้านกำนันพอสักพักบ้านกำนันก็เปิดไฟกันหมดทั้งบ้านลุงกำนันก็ลงมาหน้าบ้านแล้วก็ตะโกนว่าทำไมมาหลอกชาวบ้านทำไมไม่ไปหลอกคนที่ฆ่าไปหามันสิทำไมมาหลอกชาวบ้านกูจะบ้าแล้วนะและกำนันก็เอาปืนลูกซองมายิงขึ้นฟ้า1 นัดต่อมาชาวบ้านก็ไปถามพระเกจิที่อีกอำเภอหนึ่งถามว่าจะช่วยเขายังไงจะปลดปล่อยเขายังไงเผื่อว่าเขายึดติดอยู่กับที่นี่หลวงปู่ก็บอกมาว่าเขายังไปไม่ได้หรอกยังไม่ถึงการเวลาถ้าป่าไผ่ไม่ลุกเป็นไฟยังไงเขาก็อยู่เพราะที่ตายของเขาคือที่นี่แต่เขาดิ้นรนพยายามจะไม่อยู่ที่นี่ชาวบ้านก็ถามหลวงปู่ว่าแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนหลวงปู่ก็บอกว่าจิตสุดท้ายของเขาอยากอยู่หมู่บ้านนี้เขาคิดถึงพี่คิดถึงน้อง
แต่ผลสุดท้ายชาวบ้านก็ตัดสินใจเผาป่าไผ่พอเผาป่าไผ่ไปแล้วก็ยังมีเรื่องแปลกๆอยู่พอตอนกลางคืนถ้าใครได้มองป่าไผ่แบบมองผ่านๆก็จะเห็นเหมือนว่ามีผู้หญิงกึ่งนั่งกึ่งนอนเอาหัวหนุนจอมปลวกอยู่ตรงนั้นแต่แม่ของผู้หญิงเคยฝัน2 รอบว่าลูกมาที่บ้านแต่ขึ้นไม่ได้เพราะเท้าขาด2 ข้างพี่หญิงบอกข้อเท้าไม่มีขึ้นบ้านไม่ได้แม่ไปหาหน่อยหาคนฆ่าหนูมาแม่ก็ร้องไห้แต่ลงไปรับลูกไม่ได้ลูกก็คาอยู่ที่บันไดแบบนั้นแล้วเรื่องมันก็ซาไปตามกาลเวลาทุกวันนี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นแล้วแต่ถ้าถามคนอายุ 40-50 ปีขึ้นไปทุกคนยังกลัวกันอยู่เล่ากันสืบทอดกันมาถ้าเด็กร้องไห้เด็กดื้อเด็กซนถ้าพูดว่าถ้าดื้อถ้าซนร้องไห้ไม่หยุดนะไปอาบน้ำตอนเย็นเดี๋ยวผีไอ้หญิงมันมาควักไส้แน่แล้วเด็กก็เงียบส่วนคนที่มาทำร้ายอาจจะเป็นคนที่มาจากตำบลอื่นพากันมาฆ่าตำรวจก็เรียกมาสอบอยู่หลายคนอยู่แต่ก็จับใครไม่ได้จนทุกวันนี้ขอขอบคุณคุณผอมกับเรื่องหลอนทั้งหมู่บ้านเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ผมได้ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกสงสารพี่หญิงนะครับแกน่าสงสารถูกฆาตกรรมแบบโหดร้ายแล้วยังถูกสะกดวิญญาณไว้อีกแถมยังจับคนร้ายที่ฆาตกรรมเธอไม่ได้คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเรื่องราวของกลุ่มนักศึกษา3 คนที่ไปทดลองใช้แอปพลิเคชันเรดาร์จับผีที่หอพักร้างแห่งหนึ่งที่เคยเกิดเพลิงไหม้และมีผู้เสียชีวิตเมื่อพวกเขาเดินไปถึงชั้น 8ก็เริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาดแอปส่งเสียงดังได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือและเสียงฝีเท้าวิ่งจนท้ายที่สุดต้องหนีออกมาและเห็นผู้ชายตัวใหญ่น่ากลัวท่าทางคล้ายผีชี้มาที่พวกเขาทำให้เกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมากค่ำคืนนี้ผมได้หยิบยกอีเมลเรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจดีนำมาเล่าให้ฟังกันกับเรื่องแอปจับผีเรื่องราวและประสบการณ์เรื่องนี้ท่านผู้ฟังที่ส่งมาไม่ได้ระบุชื่อมาด้วยแต่พออ่านแล้วก็เห็นว่าแปลกดีจึงนำมาเล่าให้ฟังเรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อ 8-9 ปีที่แล้วผมมีเพื่อนที่สนิทอยู่2 คนสมมุติให้ชื่อ A กับ B แล้วกันนะครับพวกเราอาศัยอยู่ร่วมห้องเดียวกัน3 คนพวกผมเรียนอยู่มหาลัยแห่งหนึ่งย่านนนทบุรีมีวันหนึ่ง A ได้ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าเรดาร์จับผี A เป็นคนไม่กลัวผีเลยบ้านอยู่ต่างจังหวัดและส่วนตัวของเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เรื่องลึกลับนั้นไม่มีอยู่ในหัวเลยพอ A โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เสร็จก็นำแอปพลิเคชันตัวนี้มาให้พวกเราดูกันเขายังบอกอีกว่าเฮ้ยกูได้ไปโหลดแอปจับผีมาพวกเราไปลองหาจับผีกันดูไหมส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเนื่องจากคิดว่าเพื่อนน่าจะพูดเล่นๆและตัวผมเองก็เป็นคนที่กลัวผีมากตอนที่เพื่อนมาชวนเวลาช่วงนั้นก็เย็นๆเข้าไปแล้วตอนนั้นทุกคนก็เพิ่งจะเลิกเรียนกันมาเราก็นั่งคุยกันไปเล่นคอมกันไปจนเวลาล่วงเลยเข้าสู่กลางคืน A ก็ได้บอกกับทุกคนว่าเฮ้ยเตรียมตัวกันเลยนะเดี๋ยวเที่ยงคืนพวกเราออกไปดูผีกัน B ที่นั่งอยู่ได้ยินก็ตอบกลับไปว่าเอาก็เอาออกไปลองแอปกันตอนนั้นในใจของผมก็คิดว่าซวยแล้วเพื่อนเขาอยากลองกันหมดในระหว่างที่รอเวลาถึงเที่ยงคืนก็เผลอหลับกันไปแต่ว่าเจ้าเพื่อนตัวดีนั้นดันตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้พอเที่ยงคืนนาฬิกาก็ดังลั่นห้องทุกคนก็เลยตื่นไอ้ที่เพื่อนตัวแสบนั้นก็รีบพูดว่าเฮ้ยเราไปกันเถอะได้เวลาแล้วตัวของผมเองก็คิดในใจว่าเอาก็เอาในเมื่อเพื่อนเขาอยากลองกันไปก็ไปจะได้จบและจะได้เลิกงมงายแอปนี้สักที
ทุกคนก็เตรียมตัวกัน เวลาก็เที่ยงคืนกว่าๆผมเลยเพื่อนๆก็พร้อมเดินออกจากหอพัก ตอนนั้นบีก็ทักขึ้นว่าแล้วพวกเราจะไปไหนกัน เดี๋ยวยามได้ยินก็โดนด่าพอดี เจ้าเอตัวแสบก็รีบนำเสนอทันทีว่ามีตึกร้างอยู่หลังหนึ่งตั้งอยู่ท้ายซอยเลยจำไม่ได้เหรอหอที่โดนไฟไหม้เมื่อปีก่อนไงเห็นชาวบ้านเขาว่ากันว่าผีดุทีนี้พอทุกคนตกลงกันเสร็จก็เดินมุ่งหน้าไปที่หอพักแห่งนั้นลักษณะของหอพักที่เกิดเหตุตั้งอยู่ท้ายซอยเป็นตึก10 ชั้นแต่ว่าปีที่แล้วได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นทำให้หอพักแห่งนี้ต้องปิดตัวลงและที่สำคัญน่ากลัวไปกว่านั้นก็คือมีผู้อาศัยที่โชคร้ายโดนไฟคลอกตายไป12 คนพอเรา3 คนไปถึงหน้าตึกร้างนั้นบีก็ทักว่าไหนเอาแอปพลิเคชันนั้นมาดูหน่อยดิเอก็หยิบขึ้นมาให้ดูมันก็เป็นแอปที่มีลักษณะเหมือนกับเรดาร์ดีๆนี่เองพอเปิดตัวแอปขึ้นมามันก็จะเป็นเรดาร์หมุนๆพอจุดไหนมีวิญญาณแอปตัวนี้มันก็จะส่งเสียงร้องดังติดๆออกมาแล้วถ้าเกิดเราเดินเข้าไปใกล้วิญญาณมากเท่าไหร่เสียงนั้นมันก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆพอเอเปิดแอปพลิเคชันเสร็จทุกคนรวมทั้งผมก็เดินมุ่งหน้าเข้าไปในหอพักร้างแห่งนั้นทันทีค่อยๆเดินขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นพอเดินขึ้นไปถึงชั้น3แอปเจ้ากรรมมันก็เริ่มร้องดังติดๆเสียงนั้นติดขึ้นมาทีหนึ่งเอาละสิเราทั้ง3หยุดเดินทันทีมองหน้ากันแล้วก็จ้องไปที่หน้าจอโทรศัพท์ในหน้าจอโทรศัพท์นั้นยังคงเป็นเรดาร์ปกติไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยจะดีนักเลยบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยเลิกเถอะง่วงแล้วพรุ่งนี้ไปเรียนแต่เช้าเจ้าเพื่อนตัวแสบก็สวนกลับขึ้นมาว่าโถกลัวก็บอกมาเถอะจะกลับน่ะก็กลับเลยแต่ถ้าเกิดจะกลับไปคนเดียวเลยนะใครละครับจะกล้าเดินกลับลงไป2 ชั้นคนเดียวคิดในใจแบบนั้นก็เลยต้องตัดสินใจตามเพื่อนเดินต่อไปอีกแค่7 ชั้นก็จะถึงชั้น10รีบเดินรีบกลับหอจะดีกว่าแล้วพวกเรา3 คนก็ค่อยมุ่งหน้าขึ้นไปชั้น4ชั้น5ชั้น6ชั้น7ทุกอย่างยังคงไม่มีอะไรต้องบอกก่อนนะครับว่าที่พวกเราเดินกันไม่ได้สำรวจทุกห้องแค่เดินขึ้นไปทีละชั้นกะว่าพอถึงชั้นบนสุดก็จะเดินกลับลงมาก็แค่นั้นทีนี้พอพวกเราทุกคนกำลังจะก้าวขึ้นบันไดที่ชั้น8ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นไอ้เจ้าเรดาร์มันดังขึ้นอีกครั้งทีนี้มันดังรัวมันดังถี่มากแต่เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆในใจตอนนั้นของผมรู้สึกไม่ค่อยดีเอก็พูดออกมาว่าเอาแล้วพวกเราเจอเขาแล้วเราทั้ง3ก็เกาะกลุ่มกันค่อยๆเดินขึ้นไปต่อทีละขั้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นเรดาร์ก็ค่อยดังถี่ขึ้นพอก้าวขาขึ้นไปยืนชั้น8ได้ไอ้เจ้าเรดาร์เนี่ยมันไม่ดังติดๆแล้วนะครับแต่มันดังแบบติดๆรัวๆดังติดกันแบบไม่เว้นระยะเป็นเสียงลากยาวๆเลยระหว่างที่ทุกคนกำลังผวากับเสียงเจ้าเรดาร์นั้นก็มีเสียงปิดประตูดังปั้งเสียงนั้นดังแรงมากจนทุกคนแทบจะกอดกันอยู่แล้วระหว่างที่เดินขึ้นมาจากชั้น1ถึงชั้น7ก็ไม่มีลมไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติแต่พอมาถึงชั้น8พอเรดาร์ดังแล้วก็มีเสียงปิดประตูดังตามมามันหมายความว่าอะไรระหว่างที่พวกเรากำลังยืนงงอยู่สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้ครับทุกคนได้ยินเสียงเป็นเสียงเดียวกันว่าไฟไหม้ช่วยด้วยเสียงที่กำลังได้ยินอยู่นั้นไม่ใช่เสียงของคนคนเดียวแต่ว่าลักษณะของเสียงเป็นเสียงของคนหลายๆคนกำลังตะโกนออกมาพร้อมกันในวินาทีนั้นผมบอกได้เลยว่ากลัวมากจนทำอะไรไม่ถูกจะตะโกนให้ใครมาช่วยก็ไม่ได้เพราะว่ามากันแค่3 คนขาของผมแข็งจนก้าวแทบไม่ออกหัวใจของผมเต้นรัวเหมือนกับว่ากำลังจะออกมาเต้นนอกหน้าอกด้วยซ้ำแค่นั้นก็นับว่าหนักแล้วแต่สิ่งที่ตามมายิ่งกว่าเพราะเราทุกคนกำลังได้ยินเสียงคนจำนวนมากเป็นเสียงฝีเท้ากำลังวิ่งลงมาจากชั้น9ซึ่งมันกำลังดังอยู่บนหัวพวกเรานี่เองตอนนั้นเสียงต่างๆรอบข้าง
มันดังจนกลบเสียงของเรดาร์ไปแล้ว คิดว่าถ้าเกิดยืนอยู่ต่อแล้วจะเห็นอะไร อาจจะสลบไปตรงนี้จริงๆ จึงตัดสินใจเรียกกำลังเฮือกสุดท้าย กระชากแขนของเพื่อนทั้งสองแล้วพูดออกมาว่าเฮ้ยวิ่งพวกเราทุกคนรีบวิ่งกันแบบไม่คิดชีวิตเลยไม่มีแม้แต่จะหันกลับไปมองข้างหลังว่ามีอะไรวิ่งตามมาหรือไม่แต่ว่าเสียงฝีเท้าวิ่งกระทบพื้นยังดังสนั่นไปทั้งชั้นยังคงวิ่งไล่ตามด้านหลังของพวกเราอยู่เสียงนั้นวิ่งตามลงมาตลอดผ่านชั้น8ชั้น7ชั้น6แต่ว่าสิ่งที่ประหลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือพอวิ่งพ้นชั้น6ลงมาพวกเราทั้ง3คนออกมาโผล่หน้าตึกได้ยังไงก็ไม่รู้ทุกคนจับมือกันหยุดงงได้แค่ไม่กี่วินาทีแล้วก็ตัดสินใจวิ่งออกห่างจากหอพักนั้นไปอีกประมาณ500เมตรพอทุกคนคิดว่าห่างพอสมควรแล้วจึงล้มตัวลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยจากการวิ่งแบบไม่ได้คิดชีวิตบีก็รีบลุกขึ้นมากระชากเสื้อเจ้าเอตัวแสบแล้วก็บอกว่าไงล่ะเอาแต่คิดจะเล่นแต่ว่าเอนั้นไม่ได้ตอบโต้อะไรไม่ได้มองหน้าบีด้วยซ้ำแต่ว่ากำลังมีใบหน้าที่ซีดเผือดตาเหลือกจ้องมองไปทางหอพักที่เพิ่งวิ่งออกมาผมกับบีจึงหันหลังกลับไปมองตามสิ่งที่เห็นอยู่ก็คือมีผู้ชายตัวใหญ่ๆตัวใหญ่มากๆขนาดพวกผมอยู่ห่างแล้วยังเห็นชัดเจนเนื้อตัวนั้นมีแผลเวอะหวะเต็มไปหมดจ้องมองมาที่ผมทั้ง3อย่างดุดันผู้ชายคนนั้นกำลังมองมาที่พวกผมแล้วค่อยๆยกนิ้วขึ้นมาชี้หน้าแค่นั้นเองทุกคนก็วิ่งกลับหอกันแบบไม่คุยกันอีกเลยพอรุ่งเช้าเรา3คนก็จับไข้แต่ก็พยายามฝืนสังขารตัวเองพากันไปวัดพอไปถึงที่วัดหลวงพ่อก็ถามว่าไปทำอะไรกันมาตามมากันเยอะเลยจากนั้นหลวงพ่อก็สวดมนต์แล้วก็พรมน้ำมนต์ให้หลังจากนั้นพวกผมก็ไม่ได้เจออะไรกันอีกแต่จะไม่เฉียดไปที่หอพักล้างท้ายซอยอีกเลยเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณเจ้าของเรื่องแอปจับผีเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ฟังแล้วแปลกดีไหมครับแต่สำหรับตัวแอดมินเองก็เคยมีประสบการณ์กับการเล่นแอปพลิเคชันเรดาร์จับผีนี้แล้วก็ได้เจอดีเหมือนกันเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่มีคนพบเห็นร่างเด็กหญิงสวมชุดว่ายน้ำสีแดงยืนอยู่หลังกระจกบริเวณสระว่ายน้ำที่ถูกปิดไปแล้วของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีก่อนที่ร่างนั้นจะสลายหายไปต่อมาพนักงานและลูกค้าเห็นเหตุการณ์คล้ายๆกันปรากฏว่าเคยมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตในสระว่ายน้ำของห้างแห่งนี้เหตุการณ์ประหลาดจึงน่าจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณของเด็กคนนั้นเรื่องนี้คุณแบงค์ได้เล่าไว้ในรายการอาคารคุมโปงเมื่อปี 2564 ผมเลยอยากหยิบยกมาเล่าให้ผู้ฟังได้ฟังกันในรูปแบบของรายการเรื่องเล่าหลอนกับเรื่องช่วยด้วยก็ต้องขออนุญาตเกริ่นนำก่อนนะครับก็คือว่าย้อนกลับไปสักประมาณ 17-18 ปีแล้วครับแม่ผมขายอาหารอยู่ฟู้ดคอร์ทในห้างแห่งหนึ่งซึ่งห้างนี้เป็นห้างที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในจังหวัดชลบุรีเพราะว่าเป็นห้างแรกในภาคตะวันออกที่มีสระว่ายน้ำแบบ outdoor อยู่บนดาดฟ้าแต่ว่าปัจจุบันห้างแห่งนี้ก็ยังอยู่นะครับแต่ว่ามีการรีโนเวทใหม่ตอนนั้นบรรยากาศของห้างคือเหมือนห้างเปิดแค่ครึ่งเดียวครับเพราะว่าฝั่งข้างหลังใช้ไม้อัดตีปิดไว้เหมือนว่าตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วเหมือนห้างกำลังจะเจ๊งนะครับจะเปิดเฉพาะส่วนหน้าพวกเป็นฟู้ดคอร์ทเป็นโรงหนังอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ชั้นที่เป็นประเด็นก็คือชั้น5กับชั้น6ซึ่งชั้น5อดีตเคยเป็นชั้นที่มีเครื่องเล่นมีตู้เกมมีม้าหมุนมีรถไฟหมุนแต่ว่าณตอนนั้นคือมันปิดไปหมดแล้วนะครับมีวันหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดช่วงนั้นน่าจะเป็นหลังวันเข้าพรรษาครับแม่ก็ใช้ให้ขึ้นไปที่ชั้น5ไปที่ฝ่ายบัญชีคือตอนแรกฝ่ายบัญชีจะอยู่ที่ชั้น3แต่ว่าเกิดเหตุไฟไหม้เลยต้องย้ายสำนักงานไปอยู่ที่ชั้น5ครับ
ช่วงนั้นผมก็ยังเด็กอยู่นะครับอายุประมาณ14-15ก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่เพราะเรารู้ว่าข้างบนมันน่ากลัวแต่ก็เห็นว่าเพิ่ง5 โมงเย็น5 โมงกว่าๆเกือบจะ6 โมงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปเอาให้แม่ก็ได้ผมก็เดินขึ้นบันไดไปบันไดคือมันไม่ใช่บันไดเลื่อนนะครับเป็นบันไดปกติพอเราเดินขึ้นไปมันเหมือนเป็นชั้นที่ถูกยกสูงขึ้นมากว่าชั้นปกติแล้วก็จะมีพวกตู้เกมล้างๆทุกอย่างล้างไปหมดแล้วตรงสำนักงานบัญชีมันจะอยู่ตรงตีนบันไดที่สามารถขึ้นไปชั้น6ได้พูดง่ายๆก็คือว่าที่ชั้น5ยกสูงขนาดนั้นเนื่องจากอีกครึ่งหนึ่งมันจะเป็นบันไดที่สามารถขึ้นไปชั้น6ได้ผมก็กำลังเดินไปตรงที่ฝ่ายบัญชีนะครับซึ่งภาพตรงหน้าของผมมันจะเป็นบันไดขึ้นไปแล้วมันก็จะมีประตูเหล็กที่ต้องยกขึ้นยกลงมีแม่กุญแจล็อกไว้ซ้ายกับขวาของประตูบานนี้จะเป็นกระจกทำให้เราสามารถมองเห็นท้องฟ้ามองเห็นบรรยากาศของชั้น6ได้ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำผมก็เข้าไปเอาสลิปเงินเดือนให้แม่ปกติกำลังจะเดินกลับซึ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้มันจะอยู่ด้านหลังของผมทั้งหมดเลยในขณะที่เดินจะถึงบันไดได้แล้วครับไม่เกิน19มันมีความรู้สึกอยู่ๆขนมันลุกขึ้นครับลุกขึ้นตั้งแต่หลังถึงหัวแต่มันก็ไม่หลอนเท่ากับมีเสียงเหมือนเป็นเสียงตามสายแต่เสียงจางมากประโยคแรกก็คือแบบช่วยแล้วก็เงียบไปตอนแรกผมก็พยายามเงี่ยหูฟังทีนี้ก็เลยตัดสินใจเดินต่อไปอีกเพื่อที่เราจะลงบันไดได้แล้วเพราะว่าไม่อยากคิดอะไรเยอะเสียงนั้นมันเริ่มใกล้ขึ้นครับแต่ทีนี้มันมีคำว่าด้วยติดมาด้วยครับก็จะเป็นแบบช่วยด้วยครั้งนี้คือชัดมากจนเหมือนร่างกายมันอยากรับรู้ว่ามันคืออะไรครับก็เลยหันขวาไปมองพอหันขวาไปมองเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับระยะห่างจากผมไปถึงกระจกบานนั้นเดินไม่ถึง2 ก้าวภาพที่เห็นก็คือมันมีกระจกบานหนึ่งเป็นกระจกฝั่งขวาก็หันหน้าไปมันมีร่างเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 4-5 ขวบเด็กคนนี้ใส่ชุดว่ายน้ำสีแดงเป็นชุดว่ายน้ำที่ติดทั้งตัวครับแบบที่เด็กชอบใส่กันลักษณะการยืนคือเอาหน้าผากพิงกับกระจกแต่ว่าไม่ได้เงยหน้ามองผมนะครับเหมือนเอาหน้าผากชนกระจกมือขวายกเหนือหัวแล้วเอาแปะกับกระจกแล้วเสียงก็ดังเหมือนเดิมครับแบบช่วยด้วยตอนนั้นคือผมเห็นตัวน้องเขาคือเป็นเส้นคมชัดคือเหมือนคนคนหนึ่งเลยนะครับเหมือนเด็กคนหนึ่งไม่เกิน10 วิหลังจากนั้นเด็กคนนั้นค่อยๆสลายเหมือนควันทูบอะครับค่อยๆสลายตั้งแต่ซีกขวาจนหมดจนผมเห็นว่าเขาหมดเป็นควันหมดไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้วิ่งนะครับแต่ก็เหมือนเดินละเมอลงมาแล้วก็เล่าให้แม่ฟังแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่ว่าแม่เอาไข่ต้ม2 ฟองแล้วก็หยิบธูป1 ดอกอารมณ์เหมือนแบบว่าขึ้นไปเรียกขวัญผมประมาณนี้ครับไปขอขมาอะไรประมาณนี้แต่เรื่องมันก็ไม่จบแค่นี้ครับหลังจากนั้น2 อาทิตย์เวลาว่างผมจะไปนั่งเล่นกับพี่รปภ.วันนั้นผมจำได้ว่าวอของพี่รปภ.ดังขึ้นมาว่าตอนนี้มีลูกค้าที่อยู่ชั้นล่างแจ้งว่ามีใครสักคนหนึ่งอยู่บนดาดฟ้าคือตอนนั้นเป็นปริศนาเพราะว่าชั้น6มันถูกปิดตายไปหลายปีแล้วณตอนนั้นต้องบอกว่าถ้าเราอยู่ในชั้นสระว่ายน้ำมันจะมีรั้วเหล็กสูงประมาณเท่าอกผู้ใหญ่ซึ่งถ้าเราไปยืนตรงรั้วเหล็กเราจะสามารถชะโงกลงมาดูข้างล่างได้ที่ห้างนี้มันจะมีอาคารพาณิชย์อยู่2 ข้างคือลูกค้าข้างล่างเห็นหลายคนว่าเหมือนมีเด็กอยู่ข้างบนกำลังโบกไม้โบกมือขอความช่วยเหลืออยู่พี่รปภ.เขาเลยบอกว่าแบงค์เดี๋ยวไปกับน้าหน่อยคือตอนนั้นผมตกใจแล้วครับเราเพิ่งเจอมาแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เล่าให้พี่เขาฟังตอนนั้นก็จะมีพี่เขามีผมแล้วก็เพื่อนผมอีก2-3 คนเดินขึ้นไปครับตอนเดินขึ้นไปบรรยากาศช่วงนั้นมันเป๊ะมากเลยมันแทบจะเป็นเวลาเดิมแบบที่ผมเจอครั้งแรกผมพยายามไม่มองกระจกบานนั้นครับทีนี้พอเราเดินขึ้นบันไดไปจนถึงประตูพี่รปภ.ก็ไขประตูปกติเลื่อนตัวประตูขึ้น
แล้วทุกคนก็พบว่ามันไม่มีใครอยู่ข้างบนพอเราขึ้นไปมันจะเป็นสระเด็กเป็นสระผู้ใหญ่เบื้องหน้ามองตรงๆจะเป็นสไลเดอร์ลงมาซ้ายกับขวาจะเป็นเหมือนบาร์เบียร์เป็นแบบขายอาหารอะไรพวกนี้ครับที่อยู่ตรงนั้น 5-6 คนก็ช่วยกันหาตรงซอกนั้นซอกนี้ก็ไม่มีตรงห้องอาบน้ำก็ไม่มีตรงห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไม่มีเดินหากันจนทั่วพี่รปภเขาก็ชะโงกหน้าเพื่อไปบอกกับคนข้างล่างว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรมันไม่มีใครอยู่ข้างบนคือลูกค้าเขาคงไม่รู้หรอกครับว่าข้างบนมันเปิดหรือไม่เปิดเพียงแต่เขาเห็นแล้วเขาก็แจ้งกันมาจากนั้นก็เลยลงมาคุยกับกลุ่มลูกค้าที่อยู่ข้างล่างผมก็ลงมาด้วยพี่รปภก็ถามว่าที่คุณเห็นน่ะเป็นลักษณะยังไงทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งพยายามจับราวเหล็กแล้วดันตัวเองขึ้นมาใส่ชุดว่ายน้ำสีแดงซึ่งเป็นสีเดียวกันกับที่ผมเพิ่งเจอเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วทีนี้ผมก็เลยถือโอกาสเล่าให้พวกพี่ๆเขาฟังสาเหตุที่มาที่ไปช่วงนั้นก่อนที่จะทำการปิดห้างเพื่อรีโนเวทใหม่อันนี้มาจากปากคำของแม่ผมนะครับก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่มีน้องคนหนึ่งละกันจมน้ำเสียชีวิตในสระผู้ใหญ่คือสาเหตุเนื่องจากเหมือนคุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ที่ตรงบาร์เบียร์แล้วปล่อยให้น้องคนนี้เล่นน้ำปกติแต่ต้องบอกก่อนว่าสระเด็กกับสระผู้ใหญ่มันเดินแค่2 ก้าวก็ถึงครับน้องเขามาเล่นที่สระผู้ใหญ่แล้วเหมือนกับหลุดจากห่วงยางแล้วก็เป็นป้าแม่บ้านเขาก็เห็นเหมือนอะไรสักอย่างอยู่ใต้น้ำจนต้องไปมองใกล้ๆจึงรู้ว่าเป็นเด็กก็รีบไปช่วยขึ้นมาแต่ก็คือมันไม่ทันการแล้วครับณตอนที่ผมเจอเหตุการณ์นี้ป้าแม่บ้านคนนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับและหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์แปลกๆซึ่งตัวแม่บ้านก็เล่าให้ฟังว่าถ้าที่พีคสุดๆก็คือป้าจะเป็นคนปิดประตูก็จะมีเสียงเด็กเรียกรอหนูด้วยรอหนูด้วยรอหนูด้วยคือหันกลับไปมองก็ไม่เจออะไรปีนั้นทั้งปีตอนที่มีข่าวเรื่องเด็กเสียชีวิตทุกคนเจอกันบ่อยมากเป็นช่วงประจวบเหมาะกับหลังเศรษฐกิจไม่ดีพอดีก็ชั้นสระว่ายน้ำตรงนั้นก็ต้องปิดตัวไปถ้าอยากเห็นภาพสระว่ายน้ำนั้นเป็นยังไงเคยมีวงอยู่วงหนึ่งที่ไปทำ MV ที่สระว่ายน้ำนั้นวงนั้นคือวง Crash เพลงไฟรักตอนที่เขามาทำ MV ตอนนั้นห้างเริ่มปิดไป 70% แล้วเพราะผมก็อยู่ในวันที่เขามาถ่ายด้วยเรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับขอขอบคุณคุณแบงค์กับเรื่องช่วยด้วยก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับเรื่องความปลอดภัยของเด็กเป็นสิ่งสำคัญที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องให้ความสำคัญและระมัดระวังอย่างสูงสุดการขาดความเอาใจใส่ดูแลเด็กอาจนำไปสู่อุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ร้ายแรงได้เช่นกรณีเด็กจมน้ำเสียชีวิตในสระว่ายน้ำเพราะถูกปล่อยปละละเลยจากพ่อแม่คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับความหลอนสยองขวัญเป็นสิ่งที่แทรกซึมอยู่ในการดำรงชีวิตประจำวันของเราโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่หลายคนมีความเชื่อและประสบการณ์กับเรื่องผีสางนางไม้ไม่ต่างจากบิลเด็กหนุ่มจากจังหวัดเชียงใหม่ผู้มีประสบการณ์ที่น่ากลัวจนแทบไม่กล้าย่างก้าวเข้าไปในป่าช้าของหมู่บ้านอีกเลยค่ำคืนนี้ผมได้หยิบยกประสบการณ์ของคุณบิลนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับกับเรื่องป่าช้าเก่าบิลเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่เกิดและโตอยู่ที่เชียงใหม่ปัจจุบันบิลอายุ21 ปีแล้วศึกษาอยู่ในมหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนี้แต่ว่าขอย้อนกลับไปเมื่อ 7-8 ปีที่ผ่านมาตอนนั้นบิลเพิ่งอายุได้15 ปีบ้านที่บิลอาศัยอยู่นั้นตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองออกไปพอสมควรในระแวกบ้านของบิลจะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านปลูกตั้งอยู่ติดกันไม่มีรั้วกั้นซอยทางเข้าบ้านของบิลก็อยู่ถัดจากซอยทางเข้าป่าช้าของหมู่บ้านถ้าเกิดว่าเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าของบ้านแล้วมองไปทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็จะเห็นต้นจามจุรีต้นใหญ่ที่ตั้งอยู่ในป่าช้าซึ่งต้นไม้ต้นนี้มันมีก่อนที่บิลจะเกิดด้วยซ้ำด้วยความที่เป็นหมู่บ้าน
ที่ตั้งอยู่ในชนบทด้านข้างๆของป่าช้านั้นจะมีสนามฟุตบอลเล็กๆและก็มีสนามตะกร้อให้พวกวัยรุ่นในหมู่บ้านได้ออกกำลังกายเล่นกีฬากันในตอนช่วงเย็นๆดังนั้นใกล้ๆกับป่าช้าจะมีห้องเก็บอุปกรณ์กีฬารวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในงานฌาปนกิจศพในบริเวณห้องเก็บอุปกรณ์กีฬาและรอบๆป่าช้านั้นจะมีรั้วกั้นเพื่อป้องกันคนเข้ามาขโมยของในห้องเก็บอุปกรณ์ตอนนั้นในป่าช้ายังมีเมนเผาศพและก็เชิงตะกอนซึ่งย่าของบิลก็เล่าให้ฟังว่าการที่มีเมนเผาศพแล้วก็เชิงตะกอนแบบนี้ไม่ดีเลยเพราะว่าเวลามีคนตายในหมู่บ้านก็มักจะมีคนตายพร้อมกันทีละ2 คนเหมือนกับว่าต้องใช้เมนแล้วก็เชิงตะกอนไปพร้อมกันจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ครึ่งปีทางหมู่บ้านได้มีการสร้างเชิงตะกอนขึ้นมาใช้แทนเมนเนื่องจากว่าเมนนั้นอายุการใช้งานมานานมากแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณด้านหลังของเมนมีรอยร้าวซึ่งบิลได้เคยได้ยินว่าเมนที่ร้าวหรือแตกนั้นมักจะเฮี้ยนมากในช่วงเวลาหลังเลิกเรียนบิลชอบไปออกกำลังกายที่สนามฟุตบอลข้างป่าช้านั้นอยู่บ่อยๆหรือไม่ก็ไปปั่นจักรยานกับเพื่อนๆก็เคยมีคนถามว่าไปเล่นกีฬาแถวนั้นไม่กลัวผีบ้างเหรอเนื่องจากมีเพื่อนๆไปเล่นกันเยอะบิลก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นักแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเย็นวันนั้นหลังจากที่บิลและเพื่อนๆเล่นฟุตบอลกันไปได้สักพักก็รู้สึกเหนื่อยก็เลยชวนกันออกไปปั่นจักรยานรับลมรอบๆป่าช้าเวลาในขณะนั้นประมาณสัก6 โมงพระอาทิตย์นั้นก็เริ่มจะตกดินแต่ว่ายังมีแสงสว่างอยู่บ้างและด้วยความเป็นเด็กชายที่วัยกำลังซนบิลและเพื่อนๆก็ปั่นจักรยานไปบริเวณหลังเมนเผาศพบิลได้สังเกตเห็นด้านหลังของเมนนั้นมีห้องน้ำเก่าๆตั้งอยู่ซึ่งคาดว่าน่าจะไม่ได้ใช้นานแล้วเพราะเห็นว่าทางหมู่บ้านได้มีการสร้างห้องน้ำใหม่พร้อมกับสร้างเชิงตะกอนขึ้นมาแต่ว่าบิลก็ไม่ได้คิดอะไรมากปั่นจักรยานต่อไปแต่สิ่งที่มันทำให้บิลสะดุดตาขึ้นมาก็คือในระหว่างที่กำลังปั่นจักรยานออกมาจากหลังเมนเพื่อที่จะไปให้ทันเพื่อนๆบิลก็เหลือบไปเห็นผู้ชายอ้วนหัวล้านใส่เสื้อกล้ามสีขาวหมองๆแต่ก็มองไม่ออกว่าใส่กางเกงสีอะไรเนื่องจากบิลเห็นเขานั่งอยู่ในห้องน้ำเก่าตอนนั้นก็ตกใจมากเลยรีบปั่นจักรยานออกมาจากตรงนั้นอย่างรวดเร็วใจนั้นเต้นรัวไม่เป็นจังหวะเพื่อนเห็นสีหน้าบิลไม่ค่อยดีเลยถามว่าเป็นอะไรดูหน้าไม่ค่อยดีเลยบิลก็บอกไปว่าเห็นใครก็ไม่รู้นั่งอยู่ในห้องน้ำเก่าหลังเมนเพื่อนๆหลายคนต่างหาว่าบิลแต่ว่าบิลก็ยืนยันพร้อมทั้งบอกกับเพื่อนทุกคนว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาดเนื่องจากจำหน้าและลักษณะของผู้ชายคนนั้นได้ในขณะนั้นยังไม่ถึงกับมืดสนิทเพื่อนๆรวมทั้งวิวทั้งหมด6 คนก็เลยตัดสินใจพากันเดินไปข้างหลังเมนตรงจุดที่เป็นห้องน้ำเก่ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะไม่กลัวอะไรเดินตรงเข้าไปในห้องน้ำชะโงกเข้าไปดูแล้วตะโกนบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีใครสักคนบิลและเพื่อนที่ยืนรออยู่ข้างเมนก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูบ้างแล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้บิลนั้นตกใจมากขึ้นเนื่องจากว่าพื้นของห้องน้ำเก่านั้นมันเป็นหลุมลงไปมันไม่มีอะไรตรงไหนที่จะให้คนขึ้นไปยืนได้เลยแล้วคนที่บิลเห็นเป็นใครตอนนั้นบิลเริ่มใจคอไม่ดีจึงขอตัวกลับบ้านก่อนคืนนั้นบิลไม่ได้เล่าให้ใครฟังเนื่องจากกลัวแล้วก็เครียดในสิ่งที่ตัวเองได้พบมานอนอย่างหวาดผวาทั้งคืนวันต่อมาเพื่อนของบิลก็ชวนกันไปเล่นฟุตบอลที่ข้างป่าช้าอีกแต่ว่าวันนั้นบิลได้ชวนปู่ไปด้วยปู่ของบิลนั้นอยู่ชมรมปั่นจักรยานของผู้สูงอายุในหมู่บ้านบิลเลยชวนปู่ไปปั่นจักรยานด้วยกันดีกว่าเนื่องจากวันนั้นไม่มีอารมณ์ที่จะเตะบอลท้ายที่สุดบิลก็ได้เล่าเรื่องราวที่พบมาให้ปู่ฟังทั้งหมดปู่จึงพูดกับบิลว่าตาไม่ได้ฝาดหรอกเนื่องจากคนอื่นเขาก็เจอกันเยอะแล้วสาเหตุที่ต้องสร้างห้องน้ำใหม่เนื่องจากว่ามีคนมาผูกคอตายที่ห้องน้ำเก่าลักษณะก็คือเป็นชายที่มีรูปร่างอ้วนหัวล้านๆตรงที่บิลเห็นเลยแค่นั้นเอง
บิวยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่แล้วหลังจากวันนั้นมาก็แทบที่จะไม่ได้ไปเล่นที่ป่าช้าอีกเลยวันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่งเวลาสักประมาณ5 โมงเย็นเป็นช่วงหน้าหนาวฟ้านั้นจะมืดไวกว่าปกติระหว่างที่ออกมาเล่นกับเพื่อนๆนั้นบิวก็ชวนเพื่อนกลับบ้านเพราะเห็นว่าฟ้านั้นกำลังจะมืดแล้วระหว่างที่ปั่นจักรยานออกมาบิวได้สังเกตที่หางตาว่ามีคนกำลังวิ่งเหมือนกับออกกำลังกายอยู่หลังของบิวแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงพูดขึ้นมาว่าปั่นไวๆหน่อยจะแซงแล้วนะตอนนั้นบิวคิดว่าน่าจะเป็นคนที่มาออกกำลังกายตามปกติเลยหันกลับไปมองลักษณะของคนคนนั้นใส่หมวกสีฟ้าปิดหน้าใส่เสื้อคล้ายกับเสื้อกันฝนแต่ว่ามองไม่เห็นปากของเขาบิวตกใจไปครู่หนึ่งพอได้สติก็รีบปั่นจักรยานเร็วขึ้นพอออกไปถึงปากซอยของป่าช้าบิวได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเพื่อนๆได้ฟังเพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเกิดมันเป็นคนจริงๆเดี๋ยวก็วิ่งออกมาเองเพราะว่าทางเข้าทางออกมันมีแค่ทางเดียวทุกคนเลยนั่งรออยู่ที่ปากซอยสักพักหนึ่งแต่ก็ไม่มีใครวิ่งออกมาเลยบิวกับเพื่อนเลยตัดสินใจปั่นจักรยานกลับเข้าไปในป่าช้าอีกรอบเพื่อมองหาคนคนนั้นแต่กลับไม่พบใครเลยไม่มีคนใส่หมวกสีฟ้าปิดหน้าหรือว่าใส่ชุดเหมือนชุดกันฝนมีแค่ชายวัยรุ่นเตะบอลกันอยู่ 7-8 คนแค่นั้นบิวคิดขึ้นมาในใจว่าโดนอีกแล้วแน่ๆก็เลยรีบกลับบ้านไปเล่าให้แม่ฟังวันต่อมาแม่ก็เลยจัดของไปขอขมาเผื่อที่ว่าบิวไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือว่าไปลบหลู่ด้วยความไม่รู้หลังจากนั้นมาบิวก็ไม่ได้ย่างก้าวเข้าไปในป่าช้าของหมู่บ้านอีกเลยเนื่องจากว่ายังกลัวเสียงที่บิวได้ยินในวันนั้นมันยังติดหูจนถึงทุกวันนี้เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้ขอขอบคุณคุณบิวกับเรื่องป่าช้าเก่าขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ประสบการณ์หลอนที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของหอพักแห่งหนึ่งที่อยู่ย่านบางแสนในตอนนั้นเป็นหอพักที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่แต่กลับต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆจนเจ้าของเรื่องต้องย้ายออกจากหอนั้นในที่สุดเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับฟังกันครับเรื่องนี้ผู้เล่าไม่ได้ระบุชื่อไว้นะครับเขาได้โพสต์ไว้ในเว็บพันทิปโดยผมจะหยิบยกมาเล่าในรูปแบบของเรื่องเล่าหลอนกับเรื่องที่มีชื่อว่าหอพักสยองใจกลางบางแสนย้อนกลับไปปี 2549 ตอนนั้นผมเข้าเรียนมหาลัยใหม่ๆผมสอบเข้าได้ที่มหาลัยแห่งหนึ่งแถวบางแสนจึงต้องไปเช่าห้องอยู่โดยหอนี้เป็นหอที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆผมจึงเป็นคนแรกที่ได้ใช้ห้องนั้นตอนที่เข้าไปอยู่ยังมีกลิ่นสีจางๆอยู่เลยครับห้องที่ผมอยู่นั้นอยู่ชั้น2ด้านหนึ่งติดฝั่งทางเดินอีกด้านติดกับทางเชื่อมไปอีกตึกหนึ่งทำให้ห้องของผมค่อนข้างเป็นส่วนตัวและเงียบสงบผมจึงชอบห้องนี้มากแต่ก็มีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องย้ายออกโดยผมจะแบ่งออกเป็นเรื่องๆนะครับโดยเหตุการณ์แรกตอนนั้นผมอยู่กับแฟนสมมุติว่าชื่อมุกช่วงนั้นผมทำงานพิเศษเป็นลูกมือร้านกรอบรูปที่อยู่แถวหน้ามหาลัยตอนนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงฉลองครองราชย์ในหลวงรัชกาลที่ 9ทำให้มีงานเข้ากรอบรูปมากเป็นพิเศษผมจึงต้องทำงานร่วงเวลากลับหอตี 4 ตี 5แทบทุกวันวันนั้นก็เช่นเคยผมเร่งทำงานจนเกือบตี 3ทุกคนในร้านก็เหนื่อยล้าเลยตกลงว่าจะพักกันสัก30 นาทีพี่ๆช่างกรอบรูปที่ร้านจึงไปซื้อเบียร์มานั่งจิบกันคนละกระป๋องส่วนผมนั่งกินนมเปรี้ยวเพราะผมไม่ดื่มก็กำลังคุยเล่นกันแซวผมว่าถ้ามุกมาเห็นนะหัวแตกแน่บอกทำงานกลับเช้าทุกวันแต่มานั่งแดกเบียร์กับพวกกูพี่คนนั้นพูดจบปั๊บปรากฏว่ามุกมายืนอยู่หน้าร้านพอดีทุกคนก็หัวเราะผมอีกรอบบอกว่าตามมาจริงๆด้วยแต่ผมเอง
กลับเห็นความผิดปกติ เพราะว่ามุกใส่ชุดนอน แล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้า เดินเท้าเปล่ามา ผมจึงพาเข้ามานั่งในร้าน แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น มุกเลยบอกด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า ตอนนั้นมุกหลับไปแล้ว และตื่นมาเข้าห้องน้ำเห็นเป็นร่างนอนคลุมโปงอยู่ข้างๆก็นึกว่าผมกลับมาแล้ว เลยสลึมสลือข้ามตัวผมไปเข้าห้องน้ำพอไปเข้าห้องน้ำเหมือนสติเพิ่งตื่นเต็มที่ มุกก็ตกใจว่าร่างที่อยู่บนเตียงไม่ใช่ผม เพราะรูปร่างผอมแห้งจนจับได้แต่กระดูก มุกเลยรีบเปิดไฟดู ปรากฏว่าไม่มีอะไรอยู่บนเตียงเลย มุกกลัวมากจึงเดินจากหอมาหาผม วันนั้นเราเลยต้องรอกันถึงเช้าแล้วค่อยกลับห้องพร้อมกัน โดยผมก็ปลอบใจว่าไม่มีอะไรหรอกคงเมาขี้ตาเฉยๆเหตุการณ์แรกก็ผ่านไป เหตุการณ์ที่สองด้านหลังห้องผมนั้นจะมีต้นขนุนขนาดใหญ่อยู่ โดยกิ่งก้านของต้นขนุนต้นนี้แทบจะยื่นมาถึงระเบียงห้องผม แต่ผมกลับชอบเพราะจะมีกระรอกมานั่งเล่นตรงหลังระเบียงห้องผมเสมอ มีอยู่คืนหนึ่งผมเพิ่งกลับจากทำงานประมาณตี 2ผมก็อาบน้ำเตรียมตัวจะนอน ตอนที่ออกจากห้องน้ำกำลังเช็ดตัวอยู่นั้นได้ยินเหมือนเสียงหวีดหวิวที่หลังห้อง ตอนนั้นผมคิดว่าฝนจะตกลมพัดแรงผ่านใบไม้เลยเกิดเสียงแบบนั้น ผมจึงเดินออกไปดูเพราะถ้าฝนตกผมจะปิดประตูหลังห้อง เมื่อเดินไปถึงประตูหลังห้องไฟจากในห้องก็สาดไปถึงต้นขนุนผมเห็นเงาดำๆลักษณะคล้ายคนผอมมากกำลังปีนป่ายไปตามกิ่งก้านของต้นขนุนมีประมาณ 2-3 เงาผมเลยรีบปิดประตูหลังห้องแล้วใส่กลอนอย่างแน่นหนาหลังจากเหตุการณ์นั้นผมก็ไม่เคยเปิดประตูหลังห้องตอนพระอาทิตย์ตกดินอีกเลยเหตุการณ์ที่ 3ตอนนั้นผมเลิกกับมุกแล้วก็เลยอยู่ห้องคนเดียวน้องชายผมแวะมาหาและพาแฟนมันมาด้วยผมจึงให้น้องชายกับแฟนนอนบนเตียงส่วนผมปูผ้านอนที่พื้นข้างๆเตียงคืนนั้นผมรู้สึกตัวตื่นกลางดึกอาจเป็นเพราะไม่ชินกับการนอนที่พื้นผมพลิกตัวตะแคงอีกข้างเพื่อบรรเทาอาการเมื่อยโดยหันหน้าไปทางเตียงผมมองลอดใต้เตียงไปเห็นเป็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างเตียงอีกฝั่งแวบแรกผมคิดว่าเป็นชายผ้าห่มห้อยลงมาแต่พอสายตาผมปรับให้ชินกับความมืดก็เห็นชัดๆเลยว่าเป็นขาผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูงสีแดงสดเหมือนกำลังยืนอยู่ข้างเตียงและมองบนเตียงอยู่ผมจึงได้หันกลับมาอีกด้านแล้วคุมโปงพอตอนเช้าผมไปส่งน้องขึ้นรถกลับน้องชายบอกผมว่าเมื่อคืนมันเจอผู้หญิงผมสั้นมายืนมองอยู่ข้างเตียงมันบอกไม่ใช่ฝันแน่ๆแต่ขยับตัวและออกเสียงไม่ได้มันเลยสวดมนต์ในใจจนหลับไปผมได้แต่ยิ้มแล้วก็บอกน้องว่ามันกินเยอะฝันเยอะเพ้อเจ้อไปเองเพื่อไม่ให้มันกลัวอีกเรื่องเป็นเรื่องของเพื่อนสนิทของผม2 คนที่พักอยู่ที่ชั้น1สมมุติให้ชื่อนบและบีโดยทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันมาเช่าห้องอยู่ด้วยกันนบเป็นคนเรียบร้อยสุภาพมากส่วนบีจะแสบซ่าคืนหนึ่งในช่วงปิดเทอมนบตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะมีเสียงเคาะประตูส่วนบีหลับไปไม่รู้เรื่องเพราะเพิ่งกลับมาจากการดื่มสังสรรค์พอนบเดินไปเปิดประตูก็เจอสาวสวยคนหนึ่งจำได้ว่าชื่อเปิ้ลเป็นดาวคณะและเป็นนักท่องราตรีตัวยงเปิ้ลเช่าหออยู่ชั้น1เหมือนกันแต่อยู่อีกเฟสหนึ่งต้องเดินข้ามทางเชื่อมไปเปิ้ลมาเคาะประตูโดยสภาพที่เมามากพยายามจะเข้ามาในห้องให้ได้คงคิดว่าเป็นห้องของตัวเองนบก็พยายามไม่ให้เข้าห้องและพยายามบอกว่าผิดห้องแล้วแต่คงจะเสียงดังไปหน่อยเลยทำให้ผู้ชายที่อยู่ห้องถัดไปจากห้องนบประมาณ 3-4 ห้องเปิดประตูออกมาดูแล้วเดินมาบอกว่าเปิ้ลเป็นเพื่อนของเขาเองเดี๋ยวเขาดูแลต่อเองแล้วผู้ชายคนนั้นก็ประคองเปิ้ลเข้าห้องไปวันต่อมานบได้เล่าเรื่องสาวสวยคนนั้นให้เพื่อนๆได้ฟังหลายคนก็แซวนบว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงบางคนบอกเสียดายโอกาสดีแท้ๆโดยเฉพาะบี
บอกว่าทำไมไม่ปลุกกู ถ้ามีแบบนี้อีกปลุกกูนะ เดี๋ยวกูดูแลเอง ก็คุยสนุกสนานกันไปตามภาษาผู้ชาย แต่มีเพื่อนคนหนึ่งนั่งเงียบหน้าเสีย แล้วถามว่าแน่ใจนะว่าเป็นเปิ้ลดาวคณะ นบก็บอกแน่ใจสิ เจอกันแทบทุกวัน เพื่อนคนนั้นก็ช็อกไป แล้วก็บอกว่าเปิ้ลเสียชีวิตไปหลายวันแล้ว ตั้งแต่สอบเสร็จวันแรก เปิ้ลประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ระหว่างเดินทางกลับบ้าน มันรู้เพราะแฟนมันเรียนคณะเดียวกันกับเปิ้ล พอรู้แบบนั้นพวกผมทุกคนก็ตกใจ โดยเฉพาะนบ วันรุ่งขึ้นพวกผมทุกคนเลยรวมตัวกันไปทำบุญให้เปิ้ล เพราะแต่ละคนพูดจาแทะโลมไว้เยอะ ส่วนผู้ชายที่ประคองเปิ้ลไปต่อจากนบ พวกผมก็ไม่รู้ว่าคืนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น รู้แค่เพียงว่าเย็นวันนั้น พอพวกเรากลับมาถึงหอ ก็เห็นมีคนกำลังย้ายของออกจากห้องนั้นไปขึ้นรถกระบะเหมือนย้ายหอ แต่พวกผมก็ไม่เคยเห็นผู้ชายคนนั้น และไม่เคยเจอผู้ชายคนนั้นในมหาลัยอีกเลย และนี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดครับ ขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง หอพักสยอง ใจกลางบางแสน ขอให้ท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ฟังคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ กดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ